จะสายเกินไปเราควรใช้สื่อนำธรรมะเข้าไปให้ถึงภายในบ้านโรงเรียนองค์กรต่างๆให้มากที่สุดการใช้สื่อจะทำให้ผ่อนแรงและประหยัดทั้งคนและเวลาเทศนาผ่านสื่อเพียงคนเดียวเสมือนเราเนรมิตนักเผยแผ่ได้เป็นหมื่นเป็นแสนนักเผยแผ่นั้นนอกจากอบรมตามหลักสูตรธรรมดาเพื่อให้ได้วุฒิบัตรรับรองแล้วพึงอบรมเรื่องการเทศนาการเขียนการค้นคว้าซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ก็สามารถฝึกขึ้นมาได้ขอความนอบน้อมเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยเจ้าสามประการพระรัตนตรัยองค์ที่หนึ่งคือพระพุทธเจ้าพระรัตนตรัยองค์ที่สองคือพระธรรมเจ้าพระรัตนตรัยองค์ที่สามคือพระอริยสังฆเจ้าข้าพระพุทธเจ้าขอเคารพนอบน้อมกราบไหว้แด่ไตรไวสาคุณพระรัตนตรัยเจ้าถึงสามประการด้วยความเคารพสักการะเป็นอย่างยิ่งขอถวายความเคารพแด่พระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์ตลอดถึงพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยจุตนจุองค์ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญผู้ที่กำลังรับฟังรายการทุกท่านต่อจากนี้ไปอาตมาภาพพระครูปริยัติกิจจาภิวัตรสำนักวัดพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้น้อมนำเอาสารธรรมคติธรรมชาดกธรรมอันเป็นคำสอนในตามพระพุทธศาสนาที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกมานำเสนอมอบเป็นธรรมบรรณาการอาหารใจคือกับท่านสาธุชนได้พินิจพิจารณากันรายการที่อาตมาภาพได้รับมอบหมายจากทางคลื่นสถานีวิทยุขึ้นพระพุทธศาสนาแห่งนี้ก็เป็นรายการที่อันจะก่อให้เป็นประโยชนะต่อท่านผู้ฟังบ้านนักก็น้อยเพราะเรื่องราวในทางพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นสารธรรมคติธรรมชาดกธรรมมีเป็นจำนวนนักเมื่อเราได้รับฟังแล้วก็จะก่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจเรื่องใดที่เราบ่เคยได้ยินเราก็จะได้ยินได้ฟังเรื่องใดที่เราเคยฟังแล้วแต่ยังบ่เข้าใจยังบ่แจ่มแจ้งก็จะมีความเข้าใจมีความแจ่มแจ้งนักยิ่งขึ้นแล้วก็ส่วนเรื่องใดที่ปรากฏคือเราได้ฟังแล้วจิตใจของเราก็จะแช่มชื่นจะเบิกบานแล้วก็แห่งประการหนึ่งเราก็จะมีความรู้ความเข้าใจนักยิ่งขึ้นต่อจากนั้นแล้วเมื่อจิตใจเราเข้าใจแจ่มแจ้งในเรื่องที่เป็นสาระเป็นประโยชน์เราก็จะได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติเมื่อได้นำมาประพฤติปฏิบัติแล้วก็จะก่อให้เกิดเป็นความสุข
เป็นความสุขตึงตังกายที่เฮาได้ประพฤติปฏิบัติอย่างถูกต้องเป็นความสุขทางใจเพราะว่าผลอันเกิดจากการประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องก็จะก่อให้เกิดเป็นความสุขกายสุขใจตามที่ว่ามาความสุขอันเกิดจากการประพฤติดีปฏิบัติชอบความสุขอันเกิดจากการประพฤติตามศีลตามธรรมความสุขอันเกิดจากการประพฤติปฏิบัติที่บ่ผิดกฎหมายบ่ผิดประเพณีวัฒนธรรมบ่ผิดกฎระเบียบต่างๆอันนี้เป็นสิ่งที่เฮาท่านทั้งหลายสามารถที่จะนำมาแล้วก็คือบังเกิดในชีวิตของเฮาได้ชีวิตของคนเฮาเมื่อเกิดมาแล้วโดยสรุปแล้วเฮาก็ปรารถนาที่จะให้ชีวิตเฮามีความสุขเฮาบ่ปรารถนาสิ่งที่จะเกิดกับเฮาเป็นความทุกข์เมื่อเป็นลักษณะแบบนี้ เฮาในฐานะที่เป็นเจ้าของชีวิตเฮาก็จะต้องเลือกทางเดินที่เป็นทางที่เรียบง่ายเป็นหนทางที่เป็นเส้นทางตรงแล้วก็เกิดคือเป็นความปลอดภัยต่อตัวเฮาอันนั้นคือเป็นสิ่งที่บุคคลที่มีสติปัญญาพึงเลือกส่วนทางเดินใดที่มันจะก่อให้เกิดอันตรายเป็นทางกฎเป็นทางที่เดินบ่สะดวกสบายทำให้ตัวเฮาในฐานะผู้เดินทางเกิดความทุกข์เกิดความยากเกิดความลำบากเฮาก็เว้นเฮาก็หลีกเลี่ยงทางนั้นเช่นเดียวกับการดำเนินชีวิตของเฮาชีวิตของเฮานั้นจะต้องเดินทางเรียกว่าวัฏสงสารตายเกิดเมื่อเป็นลักษณะแบบนี้เฮาเกิดมาจากหนึ่งได้เกิดมาเป็นคนเฮาก็จะต้องเลือกทางเดินชีวิตที่เป็นไปตามแนวทางคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นทางเดินแห่งชีวิตที่เต็มไปด้วยบุญเต็มไปด้วยบุญด้วยกุศลเต็มไปด้วยคุณงามความดีเพราะฉะนั้นในโอกาสกาลสมัยในช่วงนี้หลังจากออกพรรษาแล้วก็จะมีเทศกาลแห่งเทศกาลหนึ่งในระยะเวลา1 เดือนต่อจากนี้ไปจนถึงบ้านเฮาเรียกว่าเดือนยี่เป็งหรือทางภาคกลางก็เรียกว่าไปจนถึงเดือน12เป็งคืน15ค่ำก็จะเป็นเขตแล้วเรียกว่าเป็นกฐินทานกฐินทานก็คือเป็นช่วงที่ศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาได้กระทำบำเพ็ญในฐานะที่ได้เป็นพุทธศาสนิกชนเมื่อวัดใดวัดหนึ่งที่มีพระสงฆ์สามเณรอยู่จำพรรษาครบไตรมาสมีพระสงฆ์ครบ5 รูปเฮาก็มักจะไปทำบุญทอดกฐินกันในการทำบุญทอดกฐินก็จะเป็นประเพณีนิยมที่จะได้ทำกันเฮาถือว่าบุญกุศลที่เป็นบุญใหญ่หรือเป็นมหาบุญจะมีอยู่5 ประการที่1ก็คือได้เป็นเจ้าภาพทอดกฐินตามที่กล่าวมาว่าแต่ละปีนั้นพระพุทธองค์ได้ทรงบัญญัติให้พระภิกษุแล้วก็อุบาสกอุบาสิกาสามารถประกอบกฐินทานทานกฐินได้ปีละ1 ครั้งหมายความว่าพระสงฆ์ที่จำพรรษาปีหนึ่ง
ได้กำหนดระยะเวลา1 เดือนสำหรับการรับกฐินและก็รับได้ครั้งเดียวส่วนอุบาสกอุบาสิกาในฐานะที่เป็นผู้บำรุงพระพุทธศาสนามีใจศรัทธาเลื่อมใสก็สามารถประกอบบุญประกอบกุศลถวายทานกฐินได้เพราะกำหนดไว้เพียงแค่1 เดือนเท่านั้นเพราะฉะนั้นพระภิกษุในฐานะที่เป็นปฏิฆาหกผู้รับกฐินจากศรัทธาญาติโยมปีหนึ่งรับได้ครั้งเดียวระยะเวลาแค่เดือนเดียวอันนี้คือพระภิกษุส่วนอุบาสกอุบาสิกาก็เช่นเดียวกันระยะเวลาที่ได้กำหนดไว้ก็คือ1 เดือนที่เราสามารถกระทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นทายกผู้ตอดกฐินเราอาจจะตอดหลายครั้งอาจจะตอดหลายวัดตอดหลายครั้งสามารถที่จะกระทำได้แต่ระยะเวลามีเพียงแค่1 เดือนอานิสงส์ของการตอดกฐินนั้นก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ไผได้เป็นเจ้าภาพในการทอดกฐินก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาตามที่กล่าวมาก็คือจะต้องตอดที่มีพระภิกษุจำพรรษาวัดที่มีพระภิกษุจำพรรษาแล้วก็จะต้องตอดในระยะเวลา1 เดือนเท่านั้นแรม1 ค่ำเดือน11ไปจนถึงขึ้น15 ค่ำเดือน12หรือบ้านเฮาเรียกว่าเดือนยี่เพ็งเป็นวันสุดท้ายนะเดือนยี่เพ็งก็เป็นวันสุดท้ายของการตอดกฐินเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นมหาบุญเป็นบุญใหญ่เพราะกระทำได้ปีละครั้งสำหรับในการรับของพระภิกษุสงฆ์สามเณรศรัทธาญาติโยมสามารถจะประกอบได้หลายวัดแต่ว่ากำหนดระยะเพียงแค่1 เดือนเท่านั้นศรัทธาญาติโยมผู้ที่มีความเลื่อมใสอันอย่างลงตรงต่อคุณพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ก็จะแสวงหาบุญใหญ่ประการที่1ก็คือการตอดกฐินช่วงนี้เราก็จะหันว่าวัดวาอารามต่างๆศรัทธาญาติโยมผู้มีอันจะกินจะได้เป็นเจ้าภาพในการตอดกฐินเป็นลักษณะสำคัญสำหรับที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารกฐินพระราชทานในปีนี้ในฐานะที่เป็นพระอารามหลวงก็จะมีกฐินพระราชทานมาตอดในวันที่9เนศทายาติโยมในวันที่9เดือนพฤศจิกายนเป็นวันตอดกฐินที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารอันนี้ก็ขอเจริญพรให้ศรัทธาญาติโยมได้รับทราบกันส่วนมหากุศลบุญใหญ่ประเภทที่2ก็คือการได้เป็นเจ้าภาพเทศน์มหาจาร์แล้วก็ได้รับฟังเทศน์มหาจาร์ถึง13 กันสำหรับคำว่ามหาจาร์หมายถึงจาร์สุดท้ายของพระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลมีความมุ่งปรารถนาที่จะเกิดเป็นพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ธรรมพระพุทธองค์หรือมหาบุรุษพระโพธิสัตว์องค์นั้นได้เสวยพระชาติเป็นจำนวน10 ชาติด้วยกันแล้วก็ชาติสุดท้ายเกิดเป็นพระเวสสันดรแล้วก็บำเพ็ญปารมี10เป็นปารมีอันสุดท้ายก็คือการได้เสวยเป็นพระเวสสันดรบำเพ็ญตานะปารมี
การฮือตาลซึ่งก็ถือว่าเจ้าพุทธเฮาได้อาศัยได้อาศัยแนวทางประพฤติปฏิบัติในเรื่องราวที่เป็นชาดกพระชาติสุดท้ายของพระมหาบุรุษก็คือพระเวสสันดรก่อนจะอุบัติมาเกิดมาแห่งครั้งหนึ่งก็ได้เกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะแล้วก็ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้านามว่าสมณโคดม ในการเทศมหาจาตุเวสสันดรชาดกจะมีจำนวนถึง13กันก็จะมีปีละครั้งวัดวาอารามแต่ละวัดวาอารามนั้นก็จะจัดเทศกันปีละครั้งส่วนมากก็จะจัดในช่วงใกล้เทศกาลลอยกระทงเพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมท่านใดที่ได้มีโอกาสฟังเทศมหาจาตุ13กันก็ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมได้มีโอกาสแล้วก็ได้ฟังกันหลายๆผู้หลายๆคนเปิดก็ตั้งจิตปรารถนาไว้ปีหนึ่งก็จะมีการเทศมหาจาตุครั้งหนึ่งก็จะตั้งใจไปฟังกันส่วนมากก็จะเทศตั้งแต่เจ้าสำหรับวัดพระสิงห์บวรมหาวิหารแห่งนี้อาตมาภาพก็ขอเจริญพรให้ศรัทธาญาติโยมได้รับทราบว่าวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะก็จะจัดให้มีการเทศมหาจาตุในวันอาทิตย์ที่3เดือนพฤศจิกายนนะศรัทธาญาติโยมท่านใดที่มีโอกาสมีเวลาเราก็จะฟังเทศกันเริ่มตั้งแต่เวลา7 โมงเป็นต้นไป7 โมงเจ้านะเทศ7 โมงเจ้าแล้วก็จะไปถึงเทศ7 โมงเจ้าแล้วก็ไปถึงประมาณ2 ทุ่มโดยประมาณก็จะได้กราบอาราธนานิมนต์พระสงฆ์สามเณรท่านที่มีความสามารถมีความช่ำชองในการเทศมหาจาตุก็จะได้กราบอาราธนานิมนต์จำนวน13 รูปมาเทศทีละกันทีละกันเพราะฉะนั้น13 กันนี้ศรัทธาญาติโยมท่านใดที่มีความประสงค์จะเป็นเจ้าภาพก็ขอเจริญพรได้เนอะจะเป็นเจ้าภาพก็ขอเจริญพรได้ส่วนศรัทธาญาติโยมท่านใดที่จะบริจาคก็สามารถมาบริจาคได้ที่วัดพระสิงห์จะมาในวันที่3วันอาทิตย์ที่3นั่นก็ได้หรือจะมาบริจาคก่อนก็ได้ตอนนี้ทางวัดพระสิงห์ได้ตั้งต้นเทศมหาจาตุ13 กันก็สามารถที่จะมาปักได้ใครเกิดปีญังก็สามารถมาทำบุญเป็นเจ้าภาพหรือร่วมทำบุญได้ตามปีเกิดนั้นๆซึ่งทางวัดก็ได้มีแผ่นแจ้งให้ทราบว่าการแรกการทศพรคนเกิดปีหยังเป็นธรรมเทศนาสำหรับคนเกิดปีใดก็จะติดแจ้งไว้จนตลอดถึง13 กันก็เจริญพรศรัทธาญาติโยมเนอะเฮาถือว่าเป็นบุญใหญ่ประเภทที่2ก็คือการเทศมหาจาตุ13 กันเวสสันดรชาดกเพื่อที่จะเป็นการพรรณนาถึงประวัติความเป็นมาเป็นพระชาติสุดท้ายก่อนที่มหาบุรุษจะได้เกิดได้ประสูติขึ้นมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะแล้วก็ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่28พระนามว่าพระสมณโคดมก็ถือว่าเราได้ทำบุญใหญ่ทำบุญใหญ่ประเภทที่2บุญใหญ่ประเภทที่3ก็คือการได้เป็นเจ้าภาพในการอุปสมบทพระภิกษุหรือการบรรพชาสามเณรบุญใหญ่ประเภทนี้ท่านสาธุชนทั้งหลาย
ทำไมบรรพบุรุษบรรพชนเฮาได้กล่าวว่าท่านใดอุบาสกอุบาสิกาท่านใดได้เป็นเจ้าภาพอุปสมบทบุคคลคนหนึ่งคือเป็นพระภิกษุหรือบรรพชาเยาวชนคนหนึ่ง คือเป็นสามเณรผู้ที่ได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเป็นพระภิกษุสามเณรเขาถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นสากยะนะเขาเรียกว่าเป็นสากยะบุตรเรียกว่าเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าพุทธชิโนรสก็คือเป็นโอรสของพระพุทธเจ้าเป็นลูกของพระพุทธเจ้าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าก็ได้เสียสละชีวิตต่างโลกแต่ได้มาศึกษาห้ำเฮียนได้มาประพฤติวัดปฏิบัติกิจของสงฆ์ของสามเณรก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลตลอดระยะเวลาที่อยู่ในเพศบรรพชิตก็ถือได้กระทำบำเพ็ญสมณธรรมตลอดระยะเวลาที่ท่านได้บวชครองเพศเป็นบรรพชิตท่านได้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องเฮาในฐานะที่เป็นเจ้าภาพได้อุปสมบทได้บรรพชาก็ถือว่าได้บุญได้กุศลตัวเพราะฉะนั้นไผที่มีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพอุปสมบทพระภิกษุหรือบรรพชาสามเณรก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ประเภทที่สามเพราะตลอดระยะเวลาที่ท่านครองสมณธรรมก็ถือว่าเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาได้รักษาพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธศาสนาของเราเจริญก้ำกุ่งรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันก็เพราะว่าเฮาต่างหลายนั้นได้มีพระสงฆ์ในฐานะที่เป็นพุทธบริษัทสี่อันได้แก่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาได้ร่วมกันสืบทอดได้ร่วมกันจัดลงพระพุทธศาสนาคือมีความเจริญก้ำกุ่งรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็เพราะว่าพุทธบริษัทสี่ได้ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นการที่เฮาต่างหลายได้มีโอกาสทำบุญเป็นเจ้าภาพในการอุปสมบทพระภิกษุก็ดีบรรพชาสามเณรก็ดีเฮาก็จะเห็นว่าพระภิกษุบางรูปก็บวชมาตั้งแต่เป็นสามเณรแล้วก็เด็กอายุเมื่ออายุครบ20 ปี21 ปีก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้วก็อยู่มาจนถึงปัจจุบันอันนี้ก็ถือว่าเฮาต่างหลายนั้นได้มีส่วนในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาจึงได้ถือว่าเป็นบุญใหญ่เนอะศรัทธาญาติโยมเป็นบุญใหม่เป็นบุญใหญ่ประเภทที่สามบุญใหญ่ประเภทที่สี่การที่เฮาต่างหลายได้มีโอกาสทำบุญฝังลูกนิมิตฝังลูกนิมิตการได้ยกสถานที่สถานใดสถานหนึ่งมีตึกมีอาคารเป็นศาสนสถานแล้วได้ยกเป็นอุโบสถได้ยกสถานที่นั้นการสิ่งก่อสร้างนั้นเป็นพระอุโบสถหรือเป็นอุโบสถเป็นโบสถ์เฮาถือว่าเป็นบุญใหญ่ประเภทที่สี่จะได้ถือว่าการได้ยกสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเป็นอุโบสถโดยการฝังลูกนิมิตมีเครื่องหมายให้รู้ว่าอันนี้เป็นศาสนสถานสำคัญคือเป็นอุโบสถสำหรับประกอบในสังฆกรรมของพระภิกษุเฮาก็ถือว่าเฮาได้มีส่วนร่วมแล้วเป็นบุญใหญ่เพราะว่าในแต่ละวัดวันหนึ่งนั้นสิ่งสำคัญที่เฮาได้ฮู้ได้หันกันก็จะมี1วิหาร2เจดีย์3อุโบสถ3สิ่ง3ประการศาสนสถาน3สิ่ง3ประการนี้เฮาถือว่าเ
เป็นศาสนสถานที่สำคัญนะวิหารก็ถือว่าเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าเจดีย์ก็ถือว่าเป็นศาสนสถานสำคัญที่มักจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธรูปหรือสิ่งอื่นๆที่มีความสำคัญแล้วก็อุโบสถก็ถือว่าเป็นสถานที่สำหรับประกอบสังฆกรรมของพระสงฆ์เพื่อที่จะให้สังฆกรรมนั้นได้สำเร็จเป็นไปโดยความเรียบร้อยขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายการที่เราได้มีโอกาสฟังลูกนิมิตในวัดใดวัดหนึ่งที่ยกศาสนสถานตรงนั้นคือเป็นอุโบสถสำหรับการประกอบศาสนกิจเรียกว่าสังฆกรรมของพระสงฆ์นั้นก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่เพราะวัดหนึ่งหรือสำนักสงฆ์หรือแห่งใดก็แล้วแต่การที่จะได้กำหนดเอาที่ใดที่หนึ่งเป็นอุโบสถนั้นก็จะต้องได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเขาเรียกว่าเป็นการขอรับพระราชทานวิสุงคามสีมาคือขอสถานที่นั่นได้กำหนดไปว่ากว้างเท่าใดยาวเท่าใดเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะที่เป็นเจ้าของแผ่นดินได้พระราชทานวิสุงคามสีมาก็คือการได้รับพระราชทานให้ยกสถานที่นั้นเป็นที่ของพระสงฆ์เราเรียกว่าเป็นอุโบสถสำหรับทำสังฆกรรมเมื่อได้รับพระราชทานเป็นวิสุงคามสีมาแล้วเป็นภาระหน้าที่ของศรัทธาญาติโยมพระสงฆ์สามเณรในวัดนั้นก็จะต้องประกอบพิธีเราเรียกว่าฝังลูกนิมิตคำว่าลูกนิมิตนี้ก็เป็นก้อนหินหรืออาจจะเป็นแท่งเป็นกลมๆก็ได้แล้วก็จะต้องสวดถอนนิมนต์พระสงฆ์มาเป็นจำนวนนักเมื่อได้สวดถอนเสร็จเรียบร้อยก็ได้ฝังลูกนิมิตเมื่อได้ฝังลูกนิมิตแล้วก็ถือว่าสถานที่แห่งนั้นเป็นอุโบสถถูกต้องตามพระธรรมวินัยสามารถที่จะใช้ประกอบสังฆกรรมอันมีอุโบสถการลงมีการบวชพระมีการลงอุโบสถมีการสวดกฐินอย่างอีเป็นต้นเฮาถือว่าเป็นสถานที่สำคัญในการที่เฮาได้มีโอกาสได้ฟังลูกนิมิตณวัดใดวัดหนึ่งเพื่อที่จะใช้เป็นที่ประกอบสังฆกรรมก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ประเภทที่4ส่วนบุญใหญ่ประเภทที่5นั้นการได้เป็นเจ้าภาพสวดแจงบ้านเฮานี่บ่ค่อยได้ยินกันแต่ทางภาคกลางนี่ก็มีบ่อยคำว่าสวดแจงในตรงนี้ก็มักจะประกอบพิธีกันในการเตดแจงตรงนี้ในงานศพของคหบดีผู้มีอันจะกินก็จะนิมนต์พระสงฆ์สามเณรจะนิมนต์พระสงฆ์เป็นจำนวนนักมาประกอบพิธีเตดแล้วก็สวดแจงคำว่าสวดแจงในตรงนี้ก็เป็นการจำลองเหตุการณ์ทำปฐมสังฆายนาของพระอรหันต์จำนวน500รูป
เป็นการทำสังคายนาก็คือร้อยกลองพระธรรมวินัยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการประถมสังคายนานั้นก็จะมีพระอุบาลีพระอุบาลีนี้เป็นผู้เฉลยเกี่ยวกับพระวินัยส่วนพระมหากัสสปะนั้นจะเป็นประธานพระอานนท์เป็นผู้ที่ได้ตอบคำถามในการที่ได้บอกว่าพระสูตรกับพระวินัยพระสูตรกับพระวินัยพระสูตรกับพระอภิธรรมนี้พระพุทธเจ้าได้แสดงตรงไหนพระอุบาลีนั้นเป็นผู้ช่ำชองทางด้านพระวินัยเพราะฉะนั้นก็จะมีพระสงฆ์3 รูปเขาเรียกว่าเตสามธรรมาสเป็นการสอบถามซึ่งกันและกันสมมติว่าเป็นพระมหากัสสปะเป็นพระอานนท์แล้วก็เป็นพระอุบาลีในการสอบถามการที่พระพุทธองค์ได้ทรงบัญญัติพระวินัยไว้ข้อนี้เกิดขึ้นที่ไหนปรารภไผอย่างอีเป็นต้นในส่วนพระสูตรก็เช่นเดียวกันพระพุทธเจ้าได้เทศสูตรนี้เทศที่ไหนเทศให้ไปฟังเนื้อหาพระสูตรนั้นเป็นจะใดแล้วก็ในส่วนของพระอภิธรรมก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็จะเป็นงานใหญ่แล้วก็พระสงฆ์ที่นิมนต์ไปก็เป็นจำนวนนักเพื่อที่จะได้สวดความเป็นมาเป็นไปของพระไตรปิฎกก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่เหมือนเดียวกันในการจัดในการเทศสวดแจงเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายบุญใหญ่ของเฮาที่เชื่อว่าเป็นบุญใหญ่นั้นก็มีอยู่5 ประการด้วยกันก็คือการจะเป็นเจ้าภาพในการทอดกฐินการเป็นเจ้าภาพเทศมหาจารย์13 กันการอุปสมบทพระสงฆ์สามเณรคือเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาการประกอบในการฟังลูกนิมิตและก็การสวดแจง5 สิ่ง 5 ประการนี้เฮาถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบุญใหญ่เพราะฉะนั้นหากว่าในชีวิตของเฮาได้มีโอกาสในการทำบุญถึง5 ประการนี้ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่โดยเฉพาะในช่วงนี้ตามที่ได้ประชาสัมพันธ์ในเบื้องต้นเป็นช่วงเทศกาลออกพรรษาแล้วก็ใกล้เวลายี่เป่งบุญใหญ่ของเฮานั่นที่มาถึงก็จะมีอยู่2 ประการก็คือการทอดกฐินและการเทศมหาจารย์ตามที่ได้เจริญพรไปแล้วก็ขอให้ศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญเมื่อมีโอกาสก็ได้ประกอบบุญประกอบกุศลก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่มี5 ประการนอกนั้นก็ถือว่าเป็นบุญตามประเพณีนิยมตามที่เราสามารถจะกระทำได้การทำบุญตักบาตรการได้ไปฟังเทศน์ การได้ให้การถวายทานการได้ทำมงคลต่างๆก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเช่นเดียวกันการที่เฮาตั้นทั้งหลายได้ประกอบคุณงามความดีเพราะว่าจะเป็นบุญประเภทไหนเป็นความดีประเภทไหนการได้ช่วยเหลือสังคมการได้บริจาคสิ่งของการได้ได้จาโดยกรรมไพเราะการได้ปรุงแต่งความคิดของเราเป็นความคิดที่ดีเป็นความคิดที่เป็นบุญเป็นกุศลเฮาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นคุณงามความดีเฮาเรียกว่าเป็นกรรมดีเป็นกรรมดีเป็นกุศลกรรมเพราะว่าเฮาเกิดมาในโลกนี้เฮาเชื่อในเรื่องผลของกรรมเชื่อเรื่องกรรมคำว่ากรรมก็คือสิ่งที่คนเฮาได้ทำไว้บอกว่าจะเป็นในอดีตหรือว่าปัจจุบันหรือสิ่งที่จะกระทำในอนาคต จึง3 สิ่ง 3 ประการนี้การกระทำในอดีตการกระทำในปัจจุบัน
และจะกระทำในอนาคตนั้นเราเรียกว่าเป็นกรรมที่ทำไว้นี้ก็จะเป็นสมบัติของผู้นั้นตลอดไปผู้ทำกรรมบอกว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมบดีก็ย่อมเป็นเจ้าของกรรมและก็จะเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นเมื่อทำกรรมใดไว้แล้วก็จะปฏิเสธผลของกรรมนั้นบ่ได้เมื่อถึงคราวที่กรรมนั้นคือผลเจ้าของกรรมก็จะต้องรับผลกรรมนั้นอย่างหลีกเลี่ยงบ่ได้อันนี้เป็นหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาอย่างเช่นเฮาได้ทำกรรมอย่างเช่นการรับประทานอาหารเฮาได้ทานสิ่งของเข้าไปสู่ร่างกายของเฮาก็ถือว่าเป็นการกระทำเมื่อได้รับประทานอาหารเข้าไปแล้วผลที่ได้รับก็คือเจ้าของผู้ที่ได้ทานอาหารเข้าไปถ้าได้ทานสิ่งที่เป็นประโยชน์ร่างกายก็จะแข็งแรงถ้าได้กินได้ทานส่วนที่เป็นไขมันส่วนที่เป็นอาหารที่เป็นอาหารนักเพราะว่าจะเป็นเนื้อเป็นสุกดิบนะก็เจ้าของนั้นก็จะได้รับผลก็คือร่างกายอ้วนท้วนหรือบางทีก็คือท้องเสียก็ถือว่าเป็นผลของการที่ได้ทานเข้าไปส่วนผู้ใดได้ทานอาหารที่มีประโยชน์อาหารเบาเป็นพืชเป็นผักเป็นเนื้อที่สุกละเอียดอ่อนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชนะก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงบ่อ้วนเท่าใดอย่างอีเป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างให้หันเนอะศรัทธาญาติโยมคนไหนที่ได้นำสิ่งของบอกว่าจะเป็นการกินการดื่มเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เป็นมักดองเป็นสุราเมรัยเป็นสิ่งเสพติดเมื่อนำเข้าสู่ร่างกายแล้วผลของการกระทำที่เราเรียกว่าเป็นกรรมเป็นผลของกรรมก็จะนำให้ร่างกายของคนนั้นเต็มไปด้วยโรคภัยขาดสติปัญญาเพราะถูกสุราถูกสิ่งต่างหลายที่เป็นสุราเมลัยเป็นเครื่องดองของเมาเป็นยาเสพติดได้ไปกดประสาททำให้บุคคลคนนั้นบ่มีสติขาดสติแล้วเมินไปก็เกิดเรียกว่าเป็นสติร้อนควบคุมสติบ่ได้มีความเข้าใจว่าคนนั้นจะมาทำร้ายคนนี้จะมาทำร้ายแล้วก็ทำให้บุคคลนั้นก็ผิดเพี้ยนไปเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายอันนี้เป็นเรื่องของกรรมพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าสัตวโลกทั้งมวลมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงทั้งโดยรูปร่างหน้าตาสติปัญญาฐานะการงานและฐานะการเงินบางคนมีรูปร่างดีสมประกอบบางคนขี้เลี้ยวขี้เรผสมประกอบบางคนเฉลียวฉลาดบางคนโง่เขลาบางคนมียศศักดิ์มียศมีเกียรติมีสูงมีศักดิ์บางคนก็ด้อยยศด้อยศักดิ์บางคนนั้นร่ำรวยบางคนยากจนที่ว่ามาถึงหมดนี้ล้วนเป็นผลมาจากกรรมคือการกระทำของคนคนนั้นทั้งสิ้นเขาทำกรรมอย่างดีเป็นกรรมที่สุจริตเป็นบุญเป็นกุศลเข้าไว้แต่ในอดีตในปัจจุบันเขาก็จะได้รับผลความดีความงามได้รับสิ่งที่ดีที่เขาได้กระทำไว้แต่ถ้าบุคคลคนใดได้กระทำสิ่งที่บดีเป็นทุจริตเป็นบาปเป็นอกุศลตั้งแต่อดีตไปจนถึงปัจจุบันบ่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันเขาผู้นั้นก็จะได้รับผลเป็นความบดีเป็นความผิดปกติไปโดยประการต่างๆสัตวโลกหรือประชาคนทั้งหลายประชาชนทั้งมวลนั้นย่อมเป็นไปตามกรรมและก็เป็นผู้รับผลของกรรมอย่างที่ว่ามานี้กฎแห่งกรรมนี้ถือว่าเป็นกฎที่ยุติธรรมที่สุด
และก็มีความเสมอภาคกันที่สุดสำหรับมนุษย์เฮาทุกคนและก็เป็นกฎที่ทำให้คนเฮาบอกว่าจะอยากดีมีจนจะได้เต้าเตรียมกันหมดนะเป็นถือว่าเป็นเจ้าของผลของกรรมนั่นอันนี้เป็นเรื่องที่พระพุทธองค์ได้สอนไว้ท่านสาธุชนทั้งหลายนะเป็นการเปรียบเทียบว่ารถที่แล่นไปมาใดนั้นก็เพราะว่ามีมุดมีน็อตนะมีน็อตสำหรับทำหน้าที่ควบคุมยึดตรึงไว้คือส่วนของรถนั้นมีความแข็งแรงบ่ว่าจะขับช้าขับไวก็เป็นชิ้นส่วนสำหรับการยึดติดกันแน่นหนาทำให้รถนั้นได้เร่นไปโดยบัติดขัดตัวอย่างตรงนี้ฉันใดกรรมที่คนเฮาได้ทำไว้ก็จะคอยผูกพันกับคนเฮาไปตลอดถ้าเป็นกรรมดีก็จะได้รับผลเป็นคุณงามความดีถ้าได้รับผลบดีก็จะส่งผลให้ได้รับความทุกข์ความทรมานแต่ถ้าเป็นกรรมดีก็จะได้รับเป็นผลดีและก็ความดีนั้นก็จะส่งผลให้ได้รับเป็นความสุขความเจริญก้าวหน้าแห่งทอดหนึ่งถ้าเป็นกรรมชั่วก็จะให้ผลเป็นความชั่วและก็ความชั่วนั้นก็จะส่งผลให้ได้รับเป็นความทุกข์ความตกต่ำการทดถอยแห่งส่วนหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายคนดีที่ทำกรรมดีไว้เมื่อกรรมดียังบัทันให้ผลก็จะไปพึ่งท้อถอยก็ทำความดีไปเรื่อยๆด้วยความมุ่งมานะพยายามส่วนคนที่เป็นคนชั่วทำกรรมชั่วไว้ก็จะไปลำพองใจว่าบังหันที่จะคือชั่วตรงไหนมีแต่จะคือมีแต่ความดีความสุขอย่างเดียวถ้าเป็นการเข้าใจความคิดเป็นลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นความคิดที่บ่ถูกต้องความชั่วคือผลเมื่อใดก็เฮาท่านทั้งหลายนั้นก็จะต้องได้รับความทุกข์ความทรมานและก็เป็นความทุกข์ความทรมานที่เหมาะสมสะสมกรรมที่ตนเองได้กระทำไว้เรื่องของกรรมนี้พระพุทธองค์บ่ฮือประมาทเนอะท่านสาธุชนทั้งหลายเพราะว่ากรรมนั้นก็จะไล่เฮาไปโดยตลอดติดตามเฮาไปโดยตลอดเปิ้นบอกว่าเหมือนกับล้อเหมือนกับโควัวที่เทียมเกวียนวัวที่เทียมเกวียนนั้นหรือกระบือหรือควายที่เทียมเกวียนเมื่อได้ลากล้อไปวงล้อแว่นล้อก็จะโตเอรอยเท้าโครอยเท้าควายไปฉันใดเปิ้นก็เปรียบเหมือนกับกรรมที่เฮาได้กระทำไว้ก็จะนำไปก็จะติดตามตัวเฮาไปตลอดเมื่อกรรมนั้นถึงณที่ใดถึงเวลาใดวันเวลาใดก็จะได้ผู้คนนั้นก็จะได้รับผลของกรรมทันทีทันใดเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่เชื่อกรรมและเชื่อผลของกรรมเฮาก็จะต้องคนที่เชื่อกรรมและก็เชื่อผลของกรรมนั้นย่อมจะอายความชั่วกลัวบาปบัทำอย่างที่เป็นบาปเป็นความผิดประกอบปัญหาคือกับคนอื่นและก็สังคมคนที่เชื่อผลของกรรมเฮาจะต้องอายความชั่วกลัวบาปกระทำความผิดประกอบปัญหาคือกับคนอื่นประกอบคือปัญหาคือกับสังคมจะต้องละจะต้องเว้นจะต้องเลิกมุ่งแต่ก็จะทำความดีให้แก่ชีวิตเพราะว่าชีวิตเกิดมาครั้งหนึ่งชีวิตของคนเฮานั้นเกิดมาเพื่อทำความดีบ่ได้เกิดมาทำความชั่วส่วนคนที่บ่เชื่อเรื่องนี้ก็จะกระทำตามความชอบใจจะกระทำตามความที่ตัวเองชอบตัวเอง
หักตัวเองประพฤตินะเรียกว่าทำตามใจชอบเพียงเพื่อที่จะให้ตัวเฮานั้นได้รับความสำเร็จสมหวังก็เป็นปอแต่บัดได้คิดถึงผลที่ตัวมาเพราะฉะนั้นเฮาก็จะหันว่าบุคคลทั้งหลายนะที่บาดเจือผลของกรรมนะจะกระทำตามความต้องการตามกิเลสตามตัณหาที่อยู่ในจิตในใจเพราะฉะนั้นอยากจะได้สิ่งใดก็จะเสาะแสวงหาสิ่งนั้นบ่ว่าจะเป็นด้วยชอบหรือการแย่งชิงการคดโกงการโลภเอาก็ขอให้ได้ตามความพอใจที่ตัวเองได้ตั้งความหวังไว้เมื่อได้แล้วก็มีความพอใจแต่ว่าความพอใจนั้นอยู่ได้บ่เมินเมื่อได้สักวันสองวันหรือได้สักอาทิตย์หนึ่งก็คิดหาทางที่จะเอาสิ่งของเหล่านั้นมาแหมเฮาเรียกว่าเป็นความหันแก่ตัวเป็นการสนองตัณหาของตัวเก่าเฮาจะหันว่าในปัจจุบันนี้โลกลุกเป็นไฟทุกหย่อมหญ้าหาความสุขความสงบบ่ได้ก็เพราะว่ามีคนที่บ่เชื่อกรรมนักยิ่งขึ้นก็เพราะว่ามีความโลภมีความเสาะแสวงหาในสิ่งที่ตัวเองต้องการเพราะฉะนั้นบ่มีเรื่องความกลัวกรรมนะบ่กลัวผลของกรรมประมาทในชีวิตแต่ว่าเฮาต่างหลายในฐานะที่เป็นเจ้าพุทธในฐานะที่ได้พระพุทธศาสนาเฮาได้ประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเฮาเว้นจากกรรมชั่วเฮากระทำกรรมดีนะกายกรรมกรรมที่กระทำทางกายเป็นกรรมดีอยู่3ประการก็คือ1บ่เบียดเบียนบ่ฆ่าสัตว์บ่ทำร้ายคนอื่นประการที่2ก็คือบ่ลักทรัพย์บ่โลภบ่ชกชิงวิ่งราวเอาทรัพย์ของคนอื่นบ่คดบ่โกงประการที่3ก็คือยินดีในคู่ครองของตัวเองบ่เล่นจู้บ่พิษลูกบ่มิตรพิษเมียพิษผัวคนอื่นอันนี้ถือว่าเป็นกายกรรมส่วนวจีกรรมก็คือเว้นจากการพูดเท็จพูดคำหยาพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดแล้วก็มโนกรรมตั้งใจก็คือเว้นจากการโลภอยากได้ของคนอื่นเว้นจากการประพฤติผิดจากทำนองของธรรมเรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิเว้นจากการผูกอาฆาตผูกพยาบาทผูกเวรกับบุคคลอื่นอันนี้เป็นความเรียกว่าเป็นการประพฤติสุจริตตั้งใจเพราะฉะนั้นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเฮาจะต้องตั้งอยู่ในสุจริตสิ่งที่ดีสิ่งที่งามละเว้นความชั่วประกอบคุณงามความดีอันนี้เป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพได้เจริญพรให้ศรัทธาญาติโยมว่าเป็นกาลทานเป็นกาลเวลาที่เราจะประกอบบุญประกอบกุศลก็ขอน้อมเจริญพรเนศรัทธาญาติโยมช่วงนี้เป็นช่วงการตอดกฐินแล้วก็การเทศมหาจาร์ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แห่งครั้งหนึ่งที่วัดพระสิงห์นั้นจะมีการตอดกฐินพระราชทานในวันเสาร์ที่9เดือนพฤศจิกายนวันเสาร์ที่9เดือนพฤศจิกายนเพราะฉะนั้นก็ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมเด้อจะตอดในตอนเช้าจะตอดในตอนเช้าประมาณ9 โมงเป็นต้นไปแล้วก็การเทศมหาจาร์วัดพระสิงห์ก็จะได้จัดคือมีการเทศมหาจาร์ในวันอาทิตย์ที่3ในศรัทธาญาติโยมในวันอาทิตย์ที่3เดือนพฤศจิกายนเริ่มเวลา7 โมงเช้าเป็นต้นไปก็จะเสร็จสิ้นพุ่นนะประมาณ2 ทุ่ม3 ทุ่มเพราะฉะนั้นก็ฝากให้ศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญวัดวาอารามต่างๆเปิ้นก็มีเช่นเดียวกันนะการตอดกฐินการตั้งธรรมหลวง
ศรัทธาญาติโยมอยู่วัดไหนใกล้วัดไหนก็ไปทำบุญวัดนั้นก็เฮาหวังในบุญในกุศลในคุณงามความดีเพราะฉะนั้นก็ฝากให้ศรัทธาญาติโยมได้พินิจพิจารณาอาตมาภาพได้ดำเนินรายการมาครบตามเวลาที่กำหนดไว้ก็ขอนำรายการจากท่านสาธุชนไปก่อนไว้โอกาสหน้าเฮาได้ปะกันแหมรัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสาด้วยบุญกุศลคุณงามความดีที่ศรัทธาญาติโยมได้ประพฤติปฏิบัติมาขอจงเป็นพระปัจจัยนิสัยตามส่งคือท่านสาธุชนทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนิราคาแคล้วจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งมวลจงเจริญด้วยจตุรพิทพรชัยมีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัติรุ่งเรืองโดยลาภยศสุขสรรเสริญจงทุกประการเทินขอเจริญพรขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ คัมภีร์อุปาตสันติเป็นวรรณกรรมภาษาบาลีของล้านนาไทยแต่งโดยพระมหามังคละศีละวังสะพระเถระนักปราชญ์ของชาวเชียงใหม่รูปหนึ่งในสมัยของพระเจ้าสิริธรรมจักรวรรดิลกราชาธิราชหรือพระเจ้าติโลกราชรัชกาลที่11แห่งราชวงศ์มังรายเป็นพระคาถาล้วนจำนวน271คาถาคัมภีร์นี้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายในหมู่ชนชาวล้านนามาแต่โบราณกาลทั้งพระสงฆ์สามเณรและชาวบ้านพากันสวดและฟังอุปาตสันติเพื่อกลับความร้ายให้กลายเป็นความดีมีคำเล่าว่าสมัยที่ท่านแต่งอุปาตสันตินั้นที่เชียงใหม่มีโจรผู้ร้ายและคนอันธพาลชุกชุมผิดปกติมีเหตุร้ายและสิ่งกระทบกระเทือนอยู่เสมอพระมหาเถระศีละวังสะจึงให้พระสงฆ์สามเณรและประชาชนพากันสวดและฟังอุปาตสันติเพื่อสงบเหตุร้ายทั้งมวลที่เกิดขึ้นในเมืองคณะสงฆ์วัดราชภาติการามกรุงเทพมหานครได้นำบทสวดอุปาตสันติคาถาสวดถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเนื่องในวโรกาสฉลองกาญจนาภิเษกเป็นครั้งแรกณเสนาสนะป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนคนไทยทุกท่านได้ร่วมกันสวดพระคาถานี้ถวายเป็นราชสักการะบูชาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสอันเป็นมหามงคลครั้งนี้และเพื่อยังความสุขสงบอันยิ่งใหญ่ให้แก่แผ่นดินเพื่อความสงบระงับจากภัยพิบัติทั้งปวงและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวหมู่คณะชาวไทยและชาวโลกทั้งมวลสรัจฉังสะเสนังสะพันธุงนรินทางปริตตานุภาโวสทารักขตุติภริตวานเมตตังสเมตตาปทานตาอวิคิตจิตตาปริตตังพนันตุสักเขกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตทุมให้เขตเตภูมิมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยักขกันทัพพนาคาเต
ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสานทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุตุทัสโสอายังธัมโมโลกันตังขินะเทสิโตมหาสันติกโรโลเกสัมปัสสัมปันติทายะโกสัมภูปันตุปัสสมโนภูตยังคานิวารโนอาการมันจุสมโนโสกโรกวินาสโนปราจังกัปมันตโนรัญโยวิจัยวันตโนสัมปันนิทหโรสันโตธัมมังวันกามิปุตตะโตวันตุตยานสโยยันตสังวันเนติกุณโนตเมตันสตันตสุขาโรกายโสติโยโหติสัมปทาตันหังกโรมหาวิโรสัมภโลกานุกรรมปังโกวันตสังสารกรรมโนสัมปกรรมตโตสัทธาสัมภาภิกขุสัมภาวินโทสัมภเทวะคารตโมสัมภาสวัตริกิโนตตา
โสทิงกโรตุโนวรรังธนาสัมปันโนเมธังกโรมหามุนิจุตินตโรมหาสิริสุวรรณกิริสันนิโพธิพรุปมหากายโยมหานาโทมหาพโลมหาการุณิโกสัทธามหาสันติงกโรตุโนมหาโมหตมังหันตวายโยนาโทสรนังกโรเทวาเทวมนุสสานังโลกานันจะหิตังกโรพยามาปะภาภิรุจิตโตนิโครตปริมันทโลนิโครตปังกปิมโพนโทสัทธาโสทิงกโรตุโนอาสิติรตโนเพโตติปังกโรมหามุนิปปานิทาวเตตันสถาเนทวาทัสโยจะเนวาสัตตะสหัสสานิตตวานโนเกวินายโกโลกาโลกตโรสันทาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติหันตุเปโตโกนทันโยนามนายโกสัมปธรรมเมหิอัสสมโมสัมภปารมิตาคัมโมวัสสัสตสหัสสานิอายุตัสสมเหสิโนโมเจตุโตสัมภปยาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติรตนานิอาจุกโตจุตินทโรมันกโลนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกจัปปันนรังสิโยทัสสะหัสสะโลกธาตุโยภรันตาตาสัจจาเทติเอสะโสทิงกโรตุโนนาวุติรตโนเปโตสุมโนนามนายโกกัญจนาจรสังกาโสนาวุติสหัสสายุโกอุเปโตปุณฑกุณเนหิสัมปสันตหิเตสโกกโรตุโนมหาสันติงอารกยัญจะสุขังสัทธาอสิติรตโนเพโทสัตติสหัสสะอายุโกเรวโตนามสัมพุทโธสัมภโลกุณตโรมุนิตาสัสริเรเนพัตตาปภามาลาอนุตตราปรันตายโยชเนนิจังสัทธาโสทิงกโรตุโนโมปิโตนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกสังสารสังกเรสันเตภะหุโมเจติทุกขโตอัตตปัญญาสารตนังอาจุกโตมหามุนิโอภาเสติติสาสัง
มภาสัทธาโสติงกโรตุโนอโนมัทานสีสามโพนโตเตชันสีธุรติกโมอันตปันนาสรตโนโอภาเสนโตสเทวเกนิพพานปาปะโกโลเกวัสสัสตสหัสสายุกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาปัตุโมนามสัมพุทโธโลกเจโธนราสะโพอันตปัญญาสรตโนอาทิตโยววิโรจติวาสัสตสหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนโสปิปุณโตการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอัตถาสิติรตโนเพโทนารโทสัมปตามโตนิรันตรังทิวาราติงโยชนังภรเตปภานาวติวาสสหัสสานิทัตวาโลเกวินายโกโมเจติตุกโตสัตเตโสปิสุติงกโรตุโนอันตปันนาสรตโนปตุโมตโรมหามุนิตาสัพพกติการังสีปรันติทวาตัสโยชเนวัสสัสตสหัสสานิทัตวาโลเกมตันตโทโมเจติพันธนาสัตเตโสปิปาเลตุโนสัทธาอัตถาสิติรัตนานิอาโยคโตมหามุนิสุเมโทนามสัมพุทโธนวุติสหัสสายุโกตัสสะปาตติการังสีปรันติโยชนังสัทธาปาเลตุโนสัทธาพุทโธปเยหิวิวิเทหิจปัญญาสรตโนเพโทสุชาโตนามนายโกเหมวันโนมหาเวโรมหาธรรมวิโนตโนนาวติวาสสหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนโสปิปุณโตการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอสิติรตโนเพโทปิยทัสสิมหามุนินาวุติวาสสหัสสานิทัตวาโลกาคณายโกโสปิสัพพคุณโนเปโตสัมปโลกสุขัมปโตสัมปโตสังวินาเสนโตสัมพังสุติงกโรตุโนอสิติรตโนเปโทอันตตาสินราสะโพวาสัสตสหัสสานิโลเกอันทาสินายโกตัสสะปาตติการังสีปรันติโยชนังสัทธานิรันตรังทิวาราติงนาโทโสติงกโรตุโนธรรมทัสสิจะสัมพุทโธอสิติหัตถโมคขโตอติโรจติเตเจนะสะเทวาสุรมานุเสวาสัสตส
สหัสสานิทัตตวาโลเกมหายโสสัพพสันเตปโมเจติพยาราคตุโนสัทธาสิทธาโทนามสัมพุทโธสัตติรัตนโมคโตติภเวโสติชนะโกสัตตาสหัสสะอายุโกสังสารสังขารโลเกสันตาเรตวาสเทวเกนิพพาเปติจโสสันตาสัทธาโสติงกโรตุโนสัตติรัตนโมเปโตติโสโรกัปปนายโกอนุปโมอสัตถิโสอตุโลอุตตโมชิโนวาสัสตตหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนอารกยัญจะมหาสุขังโหตุโนตัสสะเตจะสาอัตตปันนาสรตโนปุตโตโลกากนายโกจะนำผู้จังวิโรเทนตัวนิพพาเป็นตัวสัตเทวเกณวุติวาสสหัสสานิทัตตวาโลเกมหายโสอุตตรันโตภะโหสัตเตสัทธาโสติงกโรตุโนอสิติรัตโนเปโตวิปัสสิโลกนายโกปภานิทาวเตตาสัสมันตาสัตตโยชเนโสปิเทวมโนสนังพันธนาปริโมจลิอสิติสหัสสายุโกนาโทโสติงกโรตุโนสัตตติหัตถโมเปโทสิกินาเมสนายโกปภานิทาวเตตาสัสมันตาโยชนาตเยโสปิอตุลโยสัมพุทโธสัตตติสหัสสายุโกกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาเวสสปุณามสัมพุทโธเหมรูปสมุปโมสันติรัตนโมเปโตสันติจะสหัสสายุโกพระมเทวมโนเสหินาคาสุรติเชหิวาปุจิโตปิสัทธานาโทสัทธาโสติงกโรตุโนตาลิสรตโนเปโตกกุสันโตมหามุนิตาสกายานิจรันติปภาตวาตัสโยชเนจัตตาลิสสหัสสานิตาสอายุอนุตตโรกโรตุโสสัทธานาโทอายุงสุขังพลัญจโนโกนาคมนาสามพุทโธติงสหัสสะสมุขโตติงสวาสสหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนธรรมามเตนะตาเปตาเทวสังฆังสุราลเยมหิตะเลจะชนะตังตถาโสติงกโรตุโนกัสสะโปนามสัมพุทโธธรรมราชาปพังกโรวิสติหัตถโมเปโตวิสัสสหัสสะอายุโกอนุปโมสมะสโมเทวสัทธาอนุตตโรกโรตุโนมหาสันติงอโรกยัญจะชยา
งสัทธาอัฏฐารสหัสโทเพโทโคตโมสักขยวาตโนสัพพัญโยสัพพติลโกสัพพโลกสุขาปโทสัมพุทโธสัพพธัมมานังปะเกหิภาคยวายุโตวิชชาจรณะสัมปันโนโสตยาโรกยังตถาตุโนอัมปาติตาจะสัมพุทธาอเนกสัตตโกติโยสัพพโลกมพิญญายสัพพสันตานุกรรมปิโนสัพพเวรพยาติตาสัพพโลกสุขาปทานสัพพโทสังวินาเสนตาสัพพโสติงกโรนตุโนอนาคเตจะสัมพุทโธเมตตโยเทวปุจิตโตมหิติโกมหาเทวมหาสันติงกโรตุโนสัพเพปัจเจกสัมพุทธานิโรธจานโกวิธานิราลยานิราสังฆาอัปปมายามเหสโยทุเรปิวินัยเยติสวาสัมปัตตาตังกเนนะเตสันเทติกะปะเลกัตวาสัทธาสันติงกโรตุโนสวากขาตาติสัมปันโนธัมโมสัพปริยาติโกสังสารสากราโลเกตาเรติจินโกจโรกิเลสชาลวิทังสิวิสุทโธปุตตะเสวิโตนิพพานกัมมโนสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนศีลาติคุณสัมปันโนสังโฆมัคคปะเลติโตจิตตินทริโยจิตตปาปอนตากินายโยอนุตตโรอนาสวะปริสุทธโธนิราสาโสภวาภเวนิพพานโกจโรสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนอัญญาตะโกนทัญญาเถโรรัตตัญโยนังอะโกอาหุธรรมจักกาภิตมโยสัทธาโสติงกโรตุโนวาปัสเถโรมหาปัญโยมหาตมวิโนทโนมหาสันติกโรโลเกมหาสันติงกโรตุโนภัตติโยภัตติโลจตากินัยโยอนุตตโรโลกัสสจริโตเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนมหานามโมมหาปัญโยมหาธรรมวิโทสุโตมหาขีนาสวะเถโรมหาสันติงกโรตุโนอันตจิตเถโรมหาปัญโยจิตตมาโรจิตินทริโยจิตตปัญจติโกโลเกสัทธาโสติงกโรตุโนอนุปปิกทังสุตวายโสเอกากมานะโสอาคธรรมมโนปัตโตโสทาโรคยังตถาตุโนจัตวาติกาจะปัญญาสเถรังกิสหายกาปัตตวานปรมังสันติงสัทธาโสติงกโรตุโนเยติงสัพพัทธวาคิยาโรเปนาตุรวันนิโนขีนาสวาวสิปุตาเตกโรตุอนามยังอุรุเวลกัสสะโปปิมหาปริสา
นะโมตัมโมตัปปิโตอาคัสสานามิสัทธาโสติงกโรตุโนโยนะติกัสสะปัตเถโรปุญญาเกโตอนุตตโรตสังโฆศีลสัมปันโนตตาโสติงกโรตุโนธัมมปัจจลิโตสันโตโยเทโรขยากาสะโพสังยุตโตภวนิเตเหสทาโสติงกโรตุโนโกกนาทังสเปตวานปัญญวันตานปานินางปัญญายสาลิโอตัสสะกลังนาคติโสลสิงสาลิโอตมหาปัญโยปัตโมอาคสาวกธรรมเสนาปฏิเสธโทสัทธาโสติงกโรตุโนปาทังกุลิกมาเตนะเวชยันตปกรรมปโนปัตเวงมหาติงสัพพังสมัตโถปริวัติตุงโมกัลลาโนมหาเถโรสุติโยอาคาสาวกเอติมันตานังโสอาโคตตาโสติงกโรตุโนมหากาสปัตเถโรปิโอตัสสะกนาการนิโพตุตะกุณากานิกิตโตตติโยสัตตุสาวกอรัญญวาสาปิระโตปังสุโกรัตโรมุนิสุขตัสสะสนัตโรสัทธาโสติงกโรตุโนอาปาติหานาปาติยาสเตกิจจายโกวิโตวินเยอาคเนกิตโตอุปาลิสัตตุวันนิโตวินเยปารมิปัตโตวินยโคจโรมุนิกโรตุโนมหาสันติงโสทยาโรขยังตถาตุโนอนุโรธมหาเถโรเทปจักขุนโมตโมยาติเสโตภะคะวะโตโสทยาโรขยังตถาตุโนโอจากุริกานังอาโคปติโยสุตมาหิโตกาลิโกทายาปุตโตจัตตาโสติงกโรตุโนอานันโตปุตตุปัฏฐาโกสังกิติสาตุสัมมโตปะหุสุโตธัมมตโรสัทธาโสติงกโรตุโนกิมิโลสิริสัมปันโนมหาสุขสมาปิโตมหาขีนาสโวจาโตมหาสันติงกโรตุโนครุวาสังวสิตวานปัสสันโนพุทธศาสเนภคุจารหตังปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนกุลาปัสสาทชนะโกกาลุทาเยมหิติโกเอตตังคาติโตเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนเตโตธรรมกติกานังเป็นนางเวทานปารโกปุณโนมันตานิยาปุตโตเทโรโสติงกโรตุโนปารทวาโจมหาเถโรสิหนาทานโมตโมทัปิโตอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนตังเกตปาติตมัจฉังเวทาเรนวิชานโกกัจจาโนภวนิสเนโหเถโรโสติงกโรตุโนละกุณตปาติโยเถโรมันจุสรานโมตโมทัปิโตอาคาธานัมหิสัทธาโสติงกโรตุโนอรณวิหารินังอ
โคทักขินายโยอนุตตรสุโพธิพุทธธรรมโนเตโรโสถิงกโรตุโนอรัญญวาสินังอัคโคเรวโตคติรวนิโยวิเวกาภิรโตเทโรสัทธาโสถิงกโรตุโนยายีนังอุตตโมเทโรกังขาเรวตนามโกสมาธิญาณกุสโลสัทธาโสถิงกโรตุโนโสโนจักโกเลวิโสปิอารัตถวิริยานโมตตโมปหิตันโตสัทธาเทโรโสถิงภาสุงกโรตุโนกัลยาณวากรณานังโสโนกุติกันโนปิจาโคติวันนิโตเทโรโสถิงภาสุงกโรตุโนลาภินโมตตโมเทโรสิวลิอิสิวิสุตนโสรโตปัญจยาทิมิสัทธาโสถิงกโรตุโนสัทธาทิโมตตานังอัคโควังกะลิอิตินามโกปาโมจปะหุโรเทโรสัทธาโสถิงกโรตุโนราหุโรพุทธพุทโตปิเขขากามานโมตตโมทายาโทสัพพธรรมเมตุมหาสันติงกโรตุโนสัทธายาปาปจิตวานรัตถปาโลปรังกมิเอตทังเขติโตเยวัตตาโสติงกโรตุโนคนทธาโนมหาเถโรสลากังปัตมังคโตตติโตเยวัฏานามิตถาโสถิงกโรตุโนปฏิภาณวันตานัมปิอาโคติตุตวันนิโตวังกีโสอะระหะเสโทสัทธาโสถิงกโรตุโนสมันตปาสาธิกานังอาคาตานัมหิตาปิโตอุปเสโนวังคันตปุตโตสัทธาโสถิงกโรตุโนทัพโตมันละปุตโตเทโรเสนาสนปัญญาภโกทัปิโตอาคาธานามิสัทธาโสถิงกโรตุโนปิลินทวันจะสมโนเทวตานังปิโยอาหุทปิโตอาคาธานามิโสทยาโรกยังตถาตุโนภาหิโยตารุกิริโยขิปปาภิญญานโมตตโมกโรตุโนมหาสันติงอาโรคยัญจะชยังสัทธากุมารกัสสปะเทโรจิตตกถินโมตตโมมิจาวิตากุปัจเจโตสัทธาโสถิงกโรตุโนปฏิสัมปิตาปัฏฐานังอาการตานัมมิตาปิโตโกติโตอะระหะเสโตสัทธาโสถิงกโรตุโนอัปปาภาโทมหาเถโรอัปปาภาทานโมตตโมภากุโลอะระหะชาโตสัทธาโสถิงกโรตุโนปุพเพนิวาสเวทีนังอัคโคติพุทธวันนิโตโสปิโตนามโสเทโรสัทธาโสถิงกโรตุโนมหากัปปินาเทโรปิภิกขุโอวาทโกอาหุกุตโลโอวาทธาเนสัทธาโสถิงกโรตุโนภิกขุโนวาทธานัง
โคนันทโกอิติวิสุตโตปาเลตุโนสัทธาเถโรโสถิงภาสุงกโรตุโนอินทริเยสุขุตตตวารโรอาคัตถาเนติโตอาหุนันทัตเถโรวสิปัตโตสัทธาสุถิงกโรตุโนเตโชธาตุกุสลานังอาคัตถานามิทาปิโตสาคโตนามโสเถโรโสถิงภาสุงกโรตุโนสัญญาวิวัตกุสโลปทานโนภาวนารโตโพธสิโสมหาปันโทมหาสันติงกโรตุโนจุลปันตกันเถโรปิมโนมยาปินิมิโตทัปิโตอาคาถานามิสัทธาโสถิงกโรตุโนปฏิภาณยกานังตุอาคาถานามิทัปิโตราโทเถโรมหาโสถิงกโรตุโนอนามยังโลกจิวรธารานังภิกขุนังอุตตโมอาหุโมกราชมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนวิมโลวิมลปัญโยสุโรปสุสมาหิโตระโชนลิมปฏิคันเตมหาสันติงกโรตุโนธรรมปาโลมหาปาโลมหาธรรมตโรยติมหาขีนาสวโลเกมหาสันติงกโรตุโนจักขุปาโลมหาเถโรปทานโนศิรสังวุตโตปหิตัตโตมหากายโยมหาสันติงกโรตุโนสัพพเวรพยาติโตนารโตอาสวัคโยมหาสันติกโรโลเกสัทธาโสถิงกโรตุโนโพธปูชายนิรโตจินภัตติปรายโนสัทธรรมสวโนเถโรสัทธาโสถิงกโรตุโนปัจฉิมภวสัมปัตโตโคตโมภาวนารโตราคะขยมโนปัตโตสัทธาโสถิงกโรตุโนเสนาสเนสุสัพพายังลัทธาจานังสมารปิโคติโกโพธชายันโตสัทธาโสถิงกโรตุโนโพเทปัสสันนมานโสสุปาหุปัญจลีกโตขีนาสววติปุโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสนายปัสสุโตวันนิโยจุสมาหิโตสัตโตยายีวันเนวาสิสัทธาโสถิงกโรตุโนโอติโยวินัยตโรอติกันโตนรามเรธาเรนโตอันติมันเทหังสัทธาโสถิงกโรตุโนวิมโลวิรโชจันโลชาโตปันตระเกตุนาพิมพิสาราตโชเถโรสัทธาโสถิงกโรตุโนรัมมารัญเยวติตวานภาเวนโตกุสลังปะหุงโยคังเขมมโนปัตโตสัพพิโยสันติงกโรตุโนปุเพนิวาสังชานันโตเทปจักขุวิโสทโนนาคิโตระระคังปัตโตโสทยาโรคยังตถาตุโนปาติโมกัมมโนปัตโตวิจโยรัญญโคจโรลาภาลาภิตถาสังสีสัทธาโสถิงกโรตุโนตัณหาชตังวิชเตตวาวัตเตตวานวิปัสสนังสังกรากิโตมหาเถโรมห
หาสันติงกโรตุโนอรัญญวาสาภิรโตภวเนติสมุหโตธัมมานังปารมิปัตโตอุตตโรปาตุโนภยาปุเปปุญญานิกัตวานะปุปโยคังสมารปิอุตโพระหตังปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนสมาปันติสมาปันโนจรพิญโยมหิติโกสิวโกพุทธชายันโตสัทธาโสทิงกโรตุโนสัตตาริยธโนเทโรตนิโยธัมมสาคโรวันตสังสารคมโนสัทธาโสทิงกโรตุโนปัญจขันเตปริญญายภาวยิตวานเนปุติงปัตตวานปรมังสันติงโพธิโยปาตุโนภยาอุปนิสยสัมปันโนอุจจโยปุตตมามะโกโลกาตปสุโตเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนปุตตาปัสสะทสัมปันโนปาปเจกินัสสาสเนสัญจโยนามโสเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนมารัญจโยมหาเทโรรามเนยโยมหิตติโกนิพพานนินนจิตโตโสสัทธาโสติงกโรตุโนอุปปาปัญจปุญญัญจเวติวัตโตอนาสวเวรัตเทโรระหัปปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนปุณณมาสมหาเทโรปังสุโกรัตโรยติปุปกิจจวิติงกัตตวามหาสันติงกโรตุโนปัญจทินโนปัญจจโหปัญจจุตตริภาวโนปัญจสังฆาติโคเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนโพเทราคังวิจาเรนโตจินปันติปรายโนเมลันทสิโสวังสัทธโรสัทธาโสติงกโรตุโนปัญโยปันนานิอภโยนิกันตินาติชีวิเตอจิโตโสมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนวิวัตเนสเยปุญเยกัตตวาสัมพุทธปฏิมาคุลาเถโรระหัปปัตโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสิธรรมทายาโทเถโรนิโครธนามโกนิปานากรรมสันติโทสัทธาสันติงกโรตุโนติโสวิจจาอนุปัตโตสุขันโทนามโสระหาสัพพปาปปริขีโนสัทธาโสติงกโรตุโนนันติโยสัทธาสัมปันโนจิตกะเลโสมหาเถโรอภิญญาปารมิปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนกิเลสาชาปิตาเยนะจิตธรรมรเตนะโสธัมมารปุตตวิมโรสัทธาโสติงกโรตุโนเทวโลกมนุสเสสุอนุพุทธวาวิโพติโยติสัทเทโรมหาปุตโตมหาสันติงกโรตุโนสุวิมุตโตมหานาโคติหิวังเกหิมุตตะโกสุมังกโรมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนนิราคโรนิราสาโสมลคีรวิโสทโนวิเวกาปิรโตโคโตสัทธาโสติงกโรตุโนปวิเวกมโนปัตโตกิริมานันทนามโกภาเวนโตกุสเลธรรมเมสัทธาโส
โสติงกโรตุโนพุทธศาสนามารัตโตสมิติภาวนารัตโตสมิติคุณสัมปันโนสัทธาโสติงกโรตุโนอาราจิตจิโนสันโตโชติเถโรมหาระหาวิโมตโตสัพพสังสาราสัทธาโสติงกโรตุโนเสนาสนานิปันตานิเสวันโตชานมารปิชรพิญโยมหาจุนโทสัทธาโสติงกโรตุโนชันนาเถโรสหชาโตสุนันโตชินสาสนังโยกะเขมมโนปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนเมขิโยปุตโตปัฏฐาโกชินปัตติปรายโนมิจฉาวิตากุปัจเจโตสัทธาโสติงกโรตุโนอุปวานโนมหาเถโรมหากายโยมหาระหามหิติโกมหาเตโชสัทธาโสติงกโรตุโนสังเกตโยโจรธรรมโนสัพพสังโยชนะขโยปาเลตุโนสัพพพยาโสทยาโรขยังตถาตุโนปัญหาปยากรเนเจโกเมตตาชานรโตยติโสปาโกปายสัมปันโนสัทธาโสติงกโรตุโนเขตสัมปัตติสัมปัตโตวัฏมาโนวโสตินาสุมโนอรหาชาโตสัทธาโสติงกโรตุโนปิโยเทวมนุสสานังสานุเทโรปโหตุโตเมตตาญายิตโมคาติสัทธาโสติงกโรตุโนโยจะปุเพกตังปาปังกุสเลนะปิติยติอังคุลิมาโลโสเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนวิปัสสนาตุราเยปิเถราสมัทยานิกาขีนาสวามหาเตชามหาตมวิโนทนาชานิกาชานิกาเยปิธรรมาภิสมยาทโยสัพเพโสติงสัทธาเทนตุชยมาโรคยมายุโนราตัญโยนังภิกขุนีนังโพตมิจินมาตุชาทปิตาอากาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนมหาปัญญานมัคคาถาเขมาเถรีติปาตตาสาวิกาพุทธเศรษฐาสัทธาโสติงกโรตุโนเถรีอุปรวันนาจะอิทธิมันเตนะโมตตมาสาวิกาพุทธเศรษฐาสัทธาโสติงกโรตุโนวินัยทารีนังอัคคาปตาจาราติเวสุตาทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนธรรมกติกปวราธรรมทินนาตินามิกาทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนชายิกานังภิกขุนีนังนันทาเถรีตินาเมสาอาคาธาเนติตาอาหุจธาโสติงกโรตุโนอาราทเวริยานังอาคาโสนาเถรีตินามิกาทปิตาตาตถานามิสัทธาโสติงกโรตุโนติปจักขุปานังอาคาภคุลาอิติวิสุตาวิสุตนยนาสาปิสัทธาโสติงกโรตุโนกุณฑลเกสีภิกขุนีจิปปาปิญญาณมุตตมาทปิตาเยวทานามิสัทธาโสติงกโรตุโนเถรีภัตตกาปิลานิปุปปชาติมนุสสริตาสังเยว
วะภิกขุนีนางอัคคาโสติงกโรตุโนเทริตุปัตตกัจจานามหาปิญญาณมุตตมาจิเนนะสุขทุกขังสาสตาโสติงกโรตุโนโลกจิวรธาเรนังอัคคากิสาปิโคตเมตปิตาอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนสิงคาลมาตาภิกขุนีสัตตาติมุตตานมุตตมากโรตุโนมหาสันติงอโรกยัญจะสุขังสัตตาอัญญาภิกขุนิโยสัพพานานาคุณตราภะโอปาเลนตุโนสัพพปยาโสกโรคาติสัมภวาโสตาปันนาทโยเสขาสัทธาปัญญาศีลาธิกาภาคโสกะเลสัทหนาสัทธาโสทิงตโรตุโนสุมาโนสุมาณจโรอรวาเลระปัสสโกจัมเปยโยมุจลินโตจะกัมปโลปุจเกสโรกาลนาโกมหากาโลสังฆปาโลมโหทโรมณิกันโทมณิอาคินันทนาโกปนันทโกวรุณโนตตรัสโธจะกุงกุวิโลปลาละโกจิตรนาโกมหาเวโรจัพยาปุตโตจะวาสุกีการหาโคตโมปุจกินโทอังคิตุมัติโกตถาจุโลตโรหะอิจัตโตนาคาเอราปทาทโยอาสิวิสาโอรวิสาเยสัพเพนยนาวุธาจรัตถาวาทลัตถาวาปัปปะเตยานทิจารากรณตุโนมหาโสติงอายุมาโรกิยังสัทธานิจจามตันนิกาเปตาอุสุสัตติจโรมกามังสปินทาทโยเปตาเปตาเวมานิกาทโยปาเลนตุโนสัพพปยาสัทธาเตสุขิโนสัทธาเยปหาราตสัมภรภรยาสุรคนาจะเยเวปจิตตาสุรคนาจันทาสุรคนาทโยสัพเพเตติมหาเตชะภูตยากนิวารณากรณตุโนมหาโสติงอโรคยัญจะจยังสัทธาเยยันขาสัตตสหัสสากุมมากาปิลวัตถุกาอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสะสิโนสัพเพติสรณายัคขามเหสักขาจุตินทรากรณตุโนมหาโสติงอโรคยัญจะจยังสัทธาจะสหัสสาเหมวตายัคขานานาตวันนิโนพุทธปูชายนิรัตตาสัทธาโสติงกโรตุโนสาตาธิราติสหัสสายัคขานิราติวันนิโนนานาปปายสัมปันนาสัทธาโสติงกโรตุโนเวสามิตาปัญจสตายัคขานานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุงสัทธาโสติงกโรตุโนกุมพีโรราชกหิโกเวปุลลาสนิเวสนังปิโยนังสัตตสหัสสังยัคขานังปยิโรวาสติโสยาเขหิปริวารโรสัทธาโสติงกโรตุโนปุริมันจติสังราชาทตรัสโธปัสสาสติขันธพานังอธิปติมหาราชายสัสติโสปุตตาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาโสราชาสหปุตเตหิสัทธาโสติงกโรตุโนทักขินันจติสังราชาวิรุณโห
ตังปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสะปะหะวะอินทนามามหาปลาวิรุณโหสหปุตเตหิสัทธาโสติงกโรตุโนปัจฉิมันจติสังราชาวิโรปักโขปัสสาสตินาคานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสะปะหะวะอินทนามามหาปลาวิโรปักโขสปุตเตหิสัทธาโสติงกโรตุโนอุตรัญจติสังราชากุเวโรตังปัสสาสติยัคขานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสะปะหะวะอินทนามามหาปลากุเวโรสหปุตเตหิสัทธาโสติงกโรตุโนปุริมังติสังทัตตรัตโตทักขิเนนวิรุณหะโกปัจฉิเมนวิโรปักโขกุเวโรอุตรังติสังจัตตารโรเตมหาราชาตมันตาจตุโรติสาทัตถนามานาอัตถังสุตตาโสติงกโรตุโนเตสังมายาวิโนทาสาอาคุงวันจนิกาสัทธามายากุเทนตุวิเทนตุวิโตจวิตุโตสาจันทโนกามเศรษโทจะกินนุคันตุนิคันตุจะปนาโทโอปมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิกินตเสโนจะคันตาโพนโรราชาจะเนตโพวโรปัญจสิกโขเจวติมปรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาจะมหาพลาโมตมานาสัทธาโสติงโนกรณตุอนามยังมหันตานาคสานาคาเวสาลาสหตาชกากัมพลาสัตตราชาปิเมรุปาตสิตาพลายามุนาตัตราธาจะสัพเพนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโนกรณตุอนามยังมหิติกาสุปันนาเยนากราเจมหาภเลกเหตวาจินเกเตวะปะขันติงตุนเพบาลาเตโพตสรณาสัพเพโสติงกรณตุโนสัทธาปัทพยาโพจะเตโชจะวาโยเทวามหิติกาอุปจาเรนนิพพัตตาสัทธาโสติงกรณตุโนวรุณาวารณาเทวาโสโมจยสัสสะสหเมตตาการุณิกาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนปันนาสโยชนายาเมวิมาเนรัตนามะเยติโตตะเมวิหันตวานาสุริโยโสติงกรณตุโนจันโทสีตกโรโลเกปปายุจริโตทโยมหันตการวิทังกิสัทธาโสติงกรณตุโนเวนตุจัสหัสสีเทวาอัตมาจตุเวยมาจันทาสุปนิสาเทวาเทวาสุริยนิสิตาพุทธสมามกาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนนาคาตานิปุระคัตวาเทวามันทวลาหากาสักโกปุรินทโทเศษโทสัทธาโสติงกรณตุโนมหันตาสหภูเทวาชลมากิสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมมาปุมปนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเรยรุติราเทวาเทวาวาสวเนสิโนตเสเตทัสสะกายาสัทธาโสติงกร
นตุโนสมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมาจิตตาปโตติกาเทวาเทวามโนปโตติกาอัตถาปิหรโยเทวาเทวาโลหิตวาจิโนปารคามหาปารคาสัพเพเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัทธาโสติงกโรนตุโนสุงกากลัมภาอรุณาอาคุงเวคณสาสังโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคุงเทวาวิจักขณาสัทธามันตาหารคจามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคปัญชุนโนโยติสาสววิวัสสติกเสเตตัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันละวันโตยสัสสิโนโมทมานาจินทานาตถาโสติงกโรตุโนโลกตาตุสหัสเสสุตสัสเววสมันตโตเทวาทโยปานคณาสัทธาโสติงกโรตุโนเขมิยากันตกายาจัโชตินามามหิติกาลัมพีตกาลามเศรษฐาสัทธาโสติงกโรตุโนชลัทธาจักรัตถันเยเทวากาสัตตกาทโยยากคันตาปกุมพันธาปิสาจาเยมโหรคาเมตจิตตาจะสัพเพเตโสติงปาสุงกโรนตุโนตาวติงสาจเยเทวายามาเทวามหิตติกาตุสิตาจะมหาเทวานิมมานรติโนมราวสวัตติสุรติโนสัพเพเทวาสวาสวาพุทธปูชายนิรตาสัทธาโสติงกโรตุโนพระมาโนปาริสัชชาจะเยจะพระมปุโรหิตามหาพระมาจะสัพเพเกปัตมัชฌานสันติโนเมตตาวิหาริโนสันตาสัมพุทธัสสะปรายนากโรนตุโนมหาโสติงเสกขาเสกปุโตชนาปริตาภาปมานาภาพระมาจาภาสราตถาพุทธปูชายนิรตาตุติยาชาณสันติโนเมตตากรุณิกาสัมเพตาปัสสันตหิเตสิโนกโรนตุโนมหาสันติงโสติมาโรคยมายุวังปริตตสุภาพระมาโนอัปปมาณสุภาจะเยสุภกินหาจะพระมาโนตติยาชาณสันติโนปปายปรณาโลเกพุทธชานรตาสัทธาอหิงสาสัพพสัตเตตุสัทธาสันติงกโรนตุโนเวหะพลาปิพระมาโนจตุทัชชานสันติโนเสกปุโตชนาเสกขากถาสันติงกโรนตุโนสัมปติยานหายันติพระมาโนจินสาวกาอวิหานามกาสัพเพสัทธาสันติงกโรนตุโนอัตตปานามพระมาโนจตุทัชชานสันติโนพระมวิหาริกาสัพเพโสติงภาสุงกโรนตุโนสุทัสสานามพระมาโนปิรูปาชานโพธิโนอปุนากัมปนากาเมสันติงภาสุงกโรนตุโนพระมวิหารสัมปันนาจินพันติปรายนาพระมาโนสุทัสสีนามสัทธาโสติงกโรนตุโนอากานิฐาจะพระมาโนเจตาสัพพกุเนหิจะปะหินนภวนิสเลหา
สัทธาโสติงกรณตุโนปัตมารูปพระมาโนสัพพโรปวิราคิโนจินภัตติรตาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนตุติยารูปพระมาโนเหตาจานวิราคิโนจินภัตติรตาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนตติยารูปพระมาโนเหตาจานวิราคิโนจินภัตติรตาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนจตุทารูปพระมาโนเหตาจานวิราคิโนจินภัตติรตาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนเวเทเหปรโภญาเนจัมปุหิเปปุรุมพิจเทวยัคขปิสาเจหิสัตถิงวิชชาธราทโยอากาสัทธาจะพระมาโนชรัตถาจันตริกขจาทวิปัฏฐาทโยเยสัตตาสัทธาโสถิงกรณตุโนมารเตนวิกาตัสสตินาสดุปัจจายโนเตโชปะเลนะมหตาสัทธามังคลมัตตุโนนานาคุณวิจิตัสสะรูปกายาสัสสะตุโนสัพพเทวมนุสสานังมารพันธวิโมจิโนเมตตาภะเลนะมหตาสัทธามังคลมัตตุโนสัพพัญญุตาธิกายาสัทธรรมกายาสัสสะตุโนจักขาทยโคจรัสสาปิโคจรัสเสวะภูริยาเตโชปะเลนะมหตาสัพพมังคลมัตตุโนรูปกายสัทธิสาสนิมิตาสมเหสิโนธรรมัสสวะตุโนสักเกเทวานังสุขตาปฏิเตโชปะเลนะมหตาสัทธามังคลมัตตุโนสิกิตวามานุเสเทเวโมจยิตวาสเทวะเกสังขาเรปัจหันตัสสเนพุตตัสสมเหสิโนมหันเตนานุภาเวนัสสัพพมังคลมัตตุโนจตุราสีติสหัสธรรมขันธัสสะเตชัสสานวังคัสสาสนัสสาปินวโรกุตตรัสสะจะสัพพปาปะปะวาเหนะสัพพมังคลมัตตุโนมหาโตริยสังฆาสปุญญาเขตัสสตาทิโนปะหินะสัพพปาปัสสสีราจิขันธสาริโนมหาเตชานุภาเวนะสัพพมังคลมัตตุโนปาตาเลภูตลากาเสเทวยัคขปิสาจกาวิชชาตราจคันทัพพานาคกุมพันธรักขสาสัพเพสมานุภาเวนะสัพพมังคลมัตตุโนอิเจวะมุปปาตสันติงโยวัฏยสุนัยวาวิชัยสัพพปาปานิวุฒาตัญจะภวิสสติ สุธิกามโอลเพสุทิงสุขกามโมสุขังละเพอายุกามโมละเพยายมปุนตกามโมละเพสุเตนะตัสสะโรธาภาเทนติวาตาปิตาทิสัมภวะอาการมรณังนันตินาเทววิสมโมสเรนะโจปาตปยังตัสสะโนปิปาตปยังตถานาสันติทุนนิมิตา
นิปาปตามาติตานิจติขมายุมหาโสติงอารทยันจัสสทาภเวโยสุตวาปิมหาสันติงสังฆามังปวิเทนโรวิทยเยเวริโนสัพเพนัสสัจเจหยปิภูยเตสัพพทานาปเตปิติงวิปัสสิงนาวคาหติโรเกหินาปิภูยเตสวัสตุหิวิวัตเตยัตระเทเสวะโกวะกามปันหการะกัสสะทโยอุปปาตสันติโกเสนะสัพเพตันตสมันติเตยโมทิสวัตเตสันติงสัจจิวันจาปยชีวิตังโสโมจเตมหาทุกขาปโปติสุขติงสัตตาเทวันทานเนนะกะเรวานิจจโมปายตัสสันติยาปาลกาเทวราชโนเตจสิริวิวันตนาปัตถปยาปาทิสัญญาตาอุปปาตาจันตลิกาจาอินหาติจานิตุมปาตาปาปะกรรมสมุติตาตาภูมิปาตาวินาศสันติเตชะสุปาตสันติยานติทุกขปัฏฐานเนทุกขพยาปัฏฐานเนพยาโสกปัฏฐานเนโสกโหนตุสัพเพติปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปันติสิทธิยาทานังตถานตุสัพพายสิรังรักขันตุสัมปทาภาวนาภิรตาโหนตุกัจจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลัมปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพโสภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเต อานุภาพของอุปปาตสันติ ผู้ใดสวด
หรือฟังอุปาทสันติอันกล่าวแล้วด้วยประการชนี้บุคคลนั้นจะพึงชนะจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงจักเจริญด้วยคุณ5ประการคืออายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณความวิบัติย่อมไม่มาแผ่วพานย่อมได้รับความอิ่มใจในการทุกเมื่อยาพิษและศาสตราวุธย่อมไม่กล้ำกลายย่อมชนะข้าศึกทั้งมวลโรคาพยาธิย่อมไม่เบียดเบียนย่อมเจริญด้วยทรัพย์สินคารภัยจากมนุษย์อมนุษย์และสัตว์ร้ายน้อยใหญ่ย่อมสงบไปด้วยเสียงแห่งการสวดอุปาทสันติผู้ที่สวดอุปาทสันติแล้วอุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปก็ดีที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีจะช่วยให้เขาเหล่านั้นพ้นจากมหันตทุกข์ย่อมเข้าถึงสุขในการทุกเมื่อทวยเทพเทวดาทั้งหลายท้าวพระยามหากษัตริย์ทั้งหลายจักเป็นผู้เจริญด้วยเดชและสิริมงคลด้วยกฤตยานุภาพแห่งพระคาถาอุปาทสันติเหตุร้ายอันเกิดจากภัยธรรมชาติมีแผ่นดินไหวและน้ำท่วมเป็นต้นเหตุร้ายอันเกิดจากฟากฟ้าเหตุร้ายอันเกิดจากสุริยุปราคาจันทรุปราคาเหตุร้ายอันเกิดจากบาปกรรมเหตุร้ายทั้งปวงจักพินาศไปด้วยเดชแห่งอุปาทสันติบทสวดมนต์มหาเมตตาครอบจักรวาลเมตตาพรหมวิหารภาวนาหรือเมตตาใหญ่จัดทำโดยพุทโธโลยีสำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวเมสุตังเอกังสมยังภะคะวะสวัสดิยังวิหารติเชตวันเนอนาถปินทิกาสะอาราเมตัตระโคภะคะวะเพคูอามันเตสิเพคะวะติภัทธันเตติเตเพคูภะคะวะโตปัจจานโสสุภะคะวะเอตทวจาเมตตายะเพคะเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะภะหุริกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอโนทิตายะปริจิตายะสุสมาราธายะเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทัสสาสุขังโสปฏิสุขังปฏิโพชตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมโนสานังปิโยโหติอมโนสานังปิโยโหตุเทวตาราขันตินาสะอาคิวาวิสังวะสัทธังวะกัมมติตุวตังเจตังสมาธิยติโมขวันโนเวปัสสิทติอสัมมุลโหการังกโรติโอตริงอาปติเวชันโตพระมโลกุปโคโหติเมตตายภิก
ขโวเจโตวิมุตติอาเสวิตายภาวิตายภหุริกตายญาณิกตายวัตถุกตายอนุทิตายปริจิตายสุสมารัตถายอิเมเอกะทัสสานิสังสาปฏิกังขาอาทิอโนทิโสวรณะเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสวรณะเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาวรณะเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสสะหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตาเวระอาภยาปัจฉาอนีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาเวระอาภยาปัจฉาอนีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาเวระอาภยาปัจฉาอนีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคาราเวราอาภยาปัจฉาอนีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอาภยาปัญชาอนีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุอิเมปัจจหากาเลหิอโนทิโสวรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพอิทธิโยเวระอาภยามปัญชังอนีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวระอาภยามปัญชังอนีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอริยาเวราอาภยาปัญชาอนีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนาริยาเวราอัพพยามปัญชาอนีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาเวราอัพพยามปัญชาอนีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวระอาภยามปัญชาอนีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวระอาภยามปัญชาอนีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุอิเมสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมทัสสะหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจ
เตโตวิโมติสัพเพปุราธิมายทิสายสัตตาอเวระอาภยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายสัตตาอเวระอาภยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายสัตตาอเวระอาภยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายสัตตาอเวระอาภยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายอนุทิสายสัตตาอเวระอาภยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายอนุทิสายสัตตาเวระอาภยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายอนุทิสายสัตตาเวระอาภยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายอนุทิสายสัตตาเวระอาภยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายสัตตาเวระอาภยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายสัตตาเวระอาภยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายทิสายปานาอเวระอาภยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายปานาอเวระอาภยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายปานาอเวระอาภยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพดังขินายทิสายปานาอเวระอาภยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายทิสายปานาอเวระอาภยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายอนุทิสายปานาอเวระอาภยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายอนุทิสายปานาอเวระอาภยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายอนุทิสายปานาอเวระอาภยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายปานาอเวระอาภยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายปานาอเวระอาภยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังป
ปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายทิสายภูตาเวระอาพยามปัจจาอนิคาสุขีอาตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายภูตาเวระอาพยามปัญชาอนิคาสุขีอาตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายภูตาเวระอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอาตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายภูตาเวระอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายภูตาเวระอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายภูตาเวระอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาอนุทิสายภูตาเวระอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายภูตาเวระอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายภูตาเวระอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายภูตาเวระอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายทิสายภูคลาเวระอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายภูคลาเวระอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายภูคลาเวระอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายภูคลาเวระอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายภูคลาเวระอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายภูคลาเวระอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาอนุทิสายภูคลาเวระอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายภูคลาเวระอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายภูคลาเวระอาพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายภูคลาเวระอาพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาเวระอาพยาปัจ
ชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยามปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุอุตสัพเพอุตตรายติสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทาคินายติสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวระอัพพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวระอัมพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวระอัมพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวระอัพพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทาคินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวระอัพพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปุราธิมายติสายะเอนทิโยอเวราอัมพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปัญชิมายติสายะเอนทิโยอเวราอัมพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุตตรายติสายะอิทธิโยอเวราอัมพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะทาคินายติสายะอิทธิโยอเวราอัมพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปุรัติมายะอนุทิสายะเอทิโยอเวราอัมพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปัญชิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอัพพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุตตรายะอนุทิสายะเอทิโยอเวราอัพพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะทาคินายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอัพพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะเหติมายติสายะอิทธิโยอเวราอัพพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุปริมายติสายะอิทธิโยอเวราอัพพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ
สัพเพปุราธิมายติสายปุริสาเวระอัมพยามบัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายปุริสาเวระอัมพยาปัจชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายปุริสาเวระอัมพยาปัจชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายปุริสาเวระอัมพยามปัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะปุริสาเวระอัมพยามปัญชาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวระอัมพยาปัจชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุริสาเวระอัมพยาปัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวระอัมพยาปัจชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายปุริสาเวระอัมพยาปัจชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายปุริสาเวระอัมพยาปัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายติสายอริยาเวระอัมพยาปัจชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายอริยาเวระอัมพยาปัจชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายอริยาเวระอัมพยาปัจชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายอริยาเวระอัมพยาปัจชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะอริยาเวระอัมพยาปัจชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวระอัมพยาปัจชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอริยาเวระอัมพยาปัจชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวระอัมพยาปัจชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายะอริยาเวระอัมพยาปัจชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายะอริยาเวระอัมพยาปัจชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ
เพปุราธิมายติสายะอนาริยาอเวราอาพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายะอนาริยาอเวราอาพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายะอนาริยาอเวราอาพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายะอนาริยาอเวราอาพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราพยาปัญชามเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราพยาปัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวราพยาปัจฉามเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราพยาปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายติสายะอนาริยาเวราพยาปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายะอนาริยาเวราพยาปัญชามเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายติสายะเทวาเวราพยาปัญชามเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายะเทวาอเวราพยาปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายะเทวาอเวราพยาปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายะเทวาอเวราพยาปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราพยาปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราพยาปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราพยาปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวราพยาปัจฉาเนคาสุขีอัตตานังป
ปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายเทวังเวราอาพยามปัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายเทวะเวราอาพยามปัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายติสายมนุษย์สาเวราอาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายมนุษย์สาเวราอาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายมนุษย์สาเวราอาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายมนุษย์สาเวราอาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายมนุษย์สาเวราอาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายมนุษย์สาเวราอาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายมนุษย์สาเวราอาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายมนุษย์สาเวราอาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายมนุษย์สาเวราอาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายมนุษย์สาเวราอาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายติสายวินิปาติกาเวราอาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายวินิปาติกาเวราอาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายวินิปาติกาเวราอาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายวินิปาติกาเวราอาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายวินิปาติกาเวราอาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายวินิปาติกาเวราอาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังป
ปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอาภยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอาภยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอาภยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายะวินิปาติกาอเวราอาภยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายะวินิปาติกาอเวราอาภยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิทัสสหาภาเลหิทิสาภารณะเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีรนังวัจเจตวะอภิรณายะอุปคาตังวัจเจตวะอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวะอสันตาเปนะปริยาคานังวัจเจตวะอปริยาทาเนนะวิเหสังเวชเชตวะอวิเหสายสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุขิโนสุขิตาตาโหนตุมาทุขิตาติเมหิอัตถหาคาเลหิสัพเพสัตเตเมตายติติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพยาปาทัปริโยธาเนหิมุตจติติเมตตาจเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธรรมวิหารภาวนานิทธิตาบทกรวดน้ำและแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลอิทังเมมาตาปิตูนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมคุรุปัชชายาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชชายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์จงมีความสุขอิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลตารางเมตรละ 699 บาทจำนวน 150 ตารางเมตรทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายล้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดทอดถวายณวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 ช่วงเช้า 9:39 นาทีเป็นต้นไปก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลรวมไปถึงทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายร้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นี้เชิญท่านร่วมงานร่วมบุญร่วมบริจาคได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากัน ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่าน
พร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บุญศีลบุญทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระสยามเทวาธิราชพระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นขอได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษาพระสงฆ์พระเจ้าพระเนนเถนน้อยและท่านผู้รับฟังรายการทุกคนทุกท่านเพื่อปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนานมาแถมแล้วเนอเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาเยี่ยมมาใจท่านสาธุชนคนดีตั้งหลายถึงบ้านถึงจองเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาฮือพ่อแม่พี่น้องตั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรม4อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10ชาติปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตาลเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตาลเมียตาลลูกบำเพ็ญขนาดหนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเนออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบหันทัพไมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสาธัมมสาละถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิเจปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิ
ปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาละนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามพุทโธเมนะโถธัมโมเมนะโถสังโฆเมนะโถวันนี้ได้มาพบมานั่งนั่งจ๋ากับพี่ป้านาอาลูกเต้าหลานเหลนคำบ้านคำจองเนอวันนี้เป็นที่ยินดีปีดาที่หมู่เฮาทั้งหลายได้รักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีอันงามวัฒนธรรมประเพณีนี่เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้คนเรานี้ได้พร้อมเพรียงเอียงหน้ากันมีความสามัคคีกันบละบกว้างกันเนี่ยคือบ้านเมืองได้เจริญได้ก็ดีละกูเตื้อนี่ได้เอาธรรมะมาบรรยายให้ท่านทั้งหลายฟังแล้วมีโยมที่ตังแม่ดินได้บอกว่าขอเอาประวัติของพระสาวกมาเสนอว่าแต่ว่าก็ได้เอาประวัติของพระอัญญาโกณฑัญญะจะลืมหรือฟังคำว่าอัญญาโกณฑัญญะนี่เป็นบุตรของพราหมณ์มหาศาลในบ้านพราหมณ์ชื่อว่าโตนะวัตถุมีบ่ห่างกับเมืองกบิลพัสเท่าใดเดิมเรียกว่าโกณฑัญญะสระโอกอไก่นอเนนทอบุญโทไม่ห่างในกาศยอผู้หญิงและก็ยอผู้หญิงมัสละอะเจวโกณฑัญญะเมื่อเจริญวัยแล้วก็เข้าศึกษาเรียนจบไตรเพศไปในทางนายลักษณะมนลักษณะทายลักษณะของคนเรียกว่าหมอโหราศาสตร์ในคราวเมื่อประสูติได้พระพุทธเจ้าประสูติได้5 วันโกณฑัญญะก็เป็นพราหมณ์หนุ่มได้ไปทำนายลักษณะโดยเปิ้นพระเจ้าสุโธทนะได้เจิญพราหมณ์108 คนเอามากินข้าวกันที่บ้านแล้วมีพราหมณ์8 คนในจำนวนนั้นมีโกณฑัญญะคนหนึ่งได้ทำนายพระลักษณะ7 คนทายว่ามหาบุรุษเนี่ยถ้าอยู่ครองคฤหัสถ์จะได้เป็นจักรพรรดิแล้วถ้าออกบวชจะได้เป็นศาสดาเอกมีโกณฑัญญะคนเดียวว่าต้องออกบวชแน่นอนพอมหาบุรุษหรือพระพุทธเจ้าของเขานี่ออกบวชโกณฑัญญะก็ปาเปื้อนทำ4 คนวัปปะพัทยะมหานามะอัสสชิเขาบวชโดยปฏิบัติมหาสมณะคือพระพุทธเจ้าของเราพระพุทธเจ้าเอาทำทุกอย่างที่ชดมาเกาะว่าเสวยพระกายอาหารได้49 วันร่างกายโซเซบ่มีหนทางตรัสรู้บ่ใช่หนทางตรัสรู้ก็เลยหันมาบำเพ็ญเพียรทางใจยังคือบ่กินข้าวกับมาเสวยพระกายอาหารที่สุดมาปัญจวัคคีย์ทั้ง5หนีเพราะหันว่าพระพุทธเจ้านี่บัตรรัสรู้แน่ปากันหนีพระพุทธเจ้าก็ได้ปฏิบัติในที่สุดวันวิสาขบูชาได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมใต้ต้นโพประเดี๋ยวนี้เป็นห้องกับพุทธคยาพอตรัสรู้แล้วมานึกถึงจะแสดงธรรมเมื่อไปฟังปรากฏว่านึกถึงอาราดาบทกาลามโคตอุทกดาบทนาลามบุตรเพิ่นตายไปเห็นแล้วก็นึกถึงปัญจวัคคีย์5ก็มุ่งหน้าเข้าไปสู่ป่าอิสิปรณมฤคทวัยวัน ก็ปัญจวัคคีย์ทั้ง5มีแสดงอาการกิริยากระด้างกระเดืองบอกเคารพในพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าเป็นคนมากบัสำเร็จจะมาง้อหมู่เฮาแล้วพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมให้ฟังพอแสดงธรรมให้ฟังธรรมที่แสดงให้ปัญจวัคคีย์ทั้ง5ได้ฟังนั้นมีชื่อว่า
สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมหมดและดับไปเป็นธรรมดาพอได้ฟังจากอันแล้วโกณฑัญญะหูเรื่องเลยก็ได้หูธรรมพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าอัญญาสิโกณฑัญโยวัตตะโพโกณฑัญโยอัญญาสิวัตตะโพโกณฑัญโยแปลว่าโกณฑัญญะได้รู้ธรรมแล้วได้รู้แล้วคำว่าอัญญาสินี่แปลว่าได้รู้แล้วคำว่าอัญญาจึงมานำหน้าชื่อของว่าโกณฑัญโยอัญญาโกณฑัญโยโกณฑัญญะแล้วโกณฑัญญะก็ได้บวชพระพุทธเจ้าก็บวชให้ต่อจากนั้นก็สั่งสอนท่านทั้งสี่ที่เหลือได้ดวงตาหันธรรมเป็นพระโสดาบันได้รับการอุปสมบทเป็นพระเจ้าโดยวาจาอันเดียวกันต่อจากนั้นพระองค์ก็ได้ตรัสเทศนาหนทางแห่งการอบรมวิปัสสนาวิมุตติอันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ชื่อว่าอนัตตลักขณสูตรในเวลาจบพระธรรมเทศนาจิตของปัญจวัคคีย์ก็ได้หลุดพ้นจากอาสวะคือกิเลสบัถือมั่นโดยอุปทานสำเร็จเป็นพระอรหันต์หมดคำว่าอุปทานนี่คือความยึดมั่นถือมั่นคนเอาทุกวันนี้ที่มีกิเลสอยู่ก็เพราะว่ายึดมั่นถือมั่นอันนี้ของกูอันนั้นของกูอันนั้นของเพื่อนไอ้อย่างเนี้ยเรียกว่าเป็นของเฮาหมดก็เลยบักกล้าปฏิบัติธรรมจะกินก็เสียดายจะขายก็เสียดายจะตานก็เสียดายยังยึดมั่นถือมั่นอยู่เอาจึงพัวพันอยู่กับกิเลสห่วงลูกห่วงเมียห่วงลูกห่วงผัวถือว่าเป็นของเฮาหมดอยู่นี้เป็นต้นในคราวที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงส่งสาวกออกไปประกาศเทศนาธรรมครั้งแรกพระอัญญาโกณฑัญญะก็เป็นกำลังสำคัญคนหนึ่งในการช่วยประกาศพระพุทธศาสนาแต่บ่มีหลักฐานปรากฏแน่ชัดว่าไปณแคว้นใดตำบลใดคงมีแต่สันนิษฐานว่าท่านจะไปบ้านของพราหมณ์ชื่อว่าโทนวัตถุแขวงเมืองสมิรพัทซึ่งเป็นภูมิลำเนาบ้านเดิมของท่านเองเพราะมีหลักฐานในตอนที่ท่านปาหลานชื่อว่าอุณมานพบุตรของนางมันตนีซึ่งเป็นกนิษฐาภคินีกนิษฐาภคินีนี่หมายถึงน้องสาวของท่านอุปสมบทในพระธรรมวินัยได้รับเอตระคะอัญญาโกณฑัญญะนี่ได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้รู้ลาตีนานหรือคือรัตตัญญูแปลว่าผู้รู้ลาตีนานซึ่งเป็นผู้รอบรู้เหตุการณ์ต่างๆมาแต่ต้นรู้ราตรีนานนี่เอตระคะได้รู้ราตรีนานรู้ตั้งแต่ต้นจนจบเป็นผู้มีประสบการณ์มากเมื่อเริ่มมาพระอัญญาโกณฑัญญะนี่เป็นอายุมากอาศัยอยู่ในเสนาเป็นอาสนะใกล้บ้านของท่านในคราวหนึ่งท่านต้องการหลีกเล่นในสิ่งที่สงัดจึงได้ถวายบังคมลาพระบรมศาสดาไปสู่ป่าที่พระคันธาจารย์กล่าวว่าชัดทันตะสละอยู่ประมาณ12 ปีท่านก็ได้ปรินิพพานที่นั้นก่อนพระเจ้าปรินิพพานคือหมายความว่าโกณฑัญญะนี้ได้นิพพานก่อนพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นประวัติย่อๆของโกณฑัญญะตัวลุงว่ามันจะบักให้เข้าท่าความประสงค์นี้จะเผยแพร่ธรรมะเอาไว้เผยแพร่ตัวตนวันใดก็ได้เวลาใดก็ได้ความประสงค์นี้อยากจะเผยแพร่ธรรมะให้มันนักเพื่อชุมชนจะได้เข้มแข็งปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมคำสอนในพระธรรมคำสอนอนุพุทธประวัตินี่มันเกี่ยวกับลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าโดยตรงแต่ว่าธรรมะนี่มันเกี่ยวกับคนสปืนตัวลงจะเอาธรรมะมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลาย
ได้ฟังเพื่อเราจะได้จดจำไว้นำไปปฏิบัติ ถ้าหูกะประวัติของพระสาวกก็จะหูแต่อันน่ะมันบักกระจายไปนักหนาปาปานถ้าหูธรรมะนี่หูนักเมื่อวันก่อนนั้นได้นำมาเสนอว่าสัพพุริสธรรมภัยไข้เป็นสัตบุรุษหรือสตรีก็ได้บุคคลที่มีคนเคารพนับถือเรียกว่าสัพพุริสบัญญัติข้อที่ท่านสัตบุรุษตั้งไว้3 อย่างคือปากันมีการตานแล้วก็บรรพชาแล้วอุปถากพ่อแม่ตานนี่หมายความว่าสละสิ่งของตนเพื่อเป็นประโยชน์แก่คนอื่นเพื่อประโยชน์ของคนอื่นบัดใจได้หมายถึงว่าตานกับวัสวาอย่างเดียวสละแบ่งปันทรัพย์สมบัติของตนเองเพื่อประโยชน์แก่คนอื่นเช่นจ้างคนมายักการในบ้านเขาสละแหงเขาก็สละเงินให้เขาหมู่นี้เป็นต้นเป็นการแลกเปลี่ยนกันต่างคนต่างให้กันคนที่จ้างก็ได้ประโยชน์คือได้การได้งานคนที่รับจ้างก็ได้ประโยชน์คือเป็นเงินเป็นทองเอามาเลี้ยงอัตภาพของตนไม่ได้ว่าฮับเหมางานนั่นนี่ฮับเหมางานนั่นนี่อันนั้นไม่ใช่ทานแต่ก็ต้องทำจนสุดความสามารถแล้วได้เงินได้ทองมาก็ได้ใจได้เพราะว่าทานนี่มันกว้างขวางที่เอาให้กันอยู่ด้วยกันได้ถึงวันก็เพราะการเสียสละพระอาทิตย์ให้แสงกับเราเอาแสงพระอาทิตย์มาใช้เป็นประโยชน์ตากผ้าตากครัวตากจิ้มตากฝาสารพัดอย่างให้พระอาทิตย์ส่องแสงมาให้ต้นไม้ต้นตอกเราได้รับผลประโยชน์เพราะการเสียสละของพระอาทิตย์ผัวเมียอยู่กันได้ก็เพราะต่างคนต่างเสียสละแบ่งปันทรัพย์สมบัติแบ่งปันอะไรอย่างก็ได้เพื่อประโยชน์แก่คนอื่นบรรพชาถือบวชนี้ปัพชานี่คือเพื่อเว้นจากอบายมุขเป็นอุบายเว้นจากอบายมุขเบียดเบียนกันเพราะพุทธภาษิตกล่าวว่าสมณีทะอารณาโลเกสมณะทั้งหลายไม่เป็นข้าศึกในโลกพระเจ้าพระสงฆ์นี่บ่เป็นข้าศึกกับไผบาดท้าบาดท้ายไผอยู่ตามศีลกินไม่ทำลองสังเกตพอคนใดไปท้าทายไปบุกไปตีอย่างมูนี้ก็บ่ใช่สมณะละตัวเป็นแต่จิตใจบ่เป็นมาตราปิตุอุปทานะนี่ปฏิบัติบิดามารดาให้เป็นสุขเพราะว่าต้านฮื้อกูยังฮื้อตึงชีวิตจิตใจเฮาได้มาจากพ่อจากแม่หมดถ้าบ่มีพ่อมีแม่อยู่ด้วยกันแล้วก็บ่ได้ลองสังเกตพอพระจายอยู่กับพระจายก็บ่มีลูกไม่ยิงอยู่ก็ไม่ยิงก็มีลูกเพราะฉะนั้นจะต้องมีพระจายเพราะฉะนั้นท่านจึงเป็นบุญคุณกับเราปฏิบัติอันนี้ได้เสนอไปแล้วทำกรรมก็เสนอไปแล้วว่าอัปปนกะปฏิปทาคือปฏิบัติบ่ผิดคนใดทำอย่างนี้แล้วก็บ่ผิดอยู่กันไหนก็อยู่ได้อินทรีย์สังวรสำรวมอินทรีย์6ตาหูจมูกลิ้นกายใจสำรวมมันไว้บางเรื่องยินดียินร้ายเวลาตาหูตาหันหูหูได้ฟังเสียงกินเข้าจมูกลิ้มรสถูกต้องโผฏฐัพพะรู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจอันนี้บ่มีพิษกับไผและโภชเนมัตตัญญูตารู้จักประมาณในการกินชาคริยานุโยคประกอบความเพียรเพื่อจะทำใจให้สะอาดอันนี้ฮ้องกันว่าอัปปนกะปฏิปทาคือปฏิบัติบ่ผิดได้นำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายแล้วบุญกิริยาวัตถุสิ่งที่เป็นคนใดใครได้บุญก็มี3อย่าง1ทานามัย2ศีลไมย3ภาวนาไมยวันนี้จะนำมากรรมว่าสามัญญลักษณะ3อย่างสามัญญลักษณะ3อย่างลักษณะที่มีแก่ผู้คนเสมอกันแก่สังขารทั้งปวงเรียกว่าสามัญญลักษณะไตรลักษณ์ก็เรียกมี3อย่างคือหมายความว่าคนจนคนรวยคนรวยคนบ่รวยคนหัวหน้าลูกน้องคนงามคนบ่งามมันจะเหมือนกันหมดคือ1อนิจจตาความเป็นของบ่เที่ยง2ทุกขตาความเป็นทุกข์3อนัตตาความเป็นของไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไผก็จ้างแต่จะต้องตกอยู่ในสภาวะเช่นนี้ความเป็นของไม่เที่ยง
เขี้ยวมันเกิดออกมาได้มันก็ร้อนได้มันก็เจ็บได้ปวดได้กระเตื้องบอกว่าสิ่งสารสัตว์ก็เหมือนกันหมดจากน้อยก็เข้ามาหาใหญ่จากใหญ่ก็เข้าไปหาเท่าหาแก่อันนี้คือความบัดเตื้องเหมือนกันหมดเรื่องว่าสามัญในลักษณะที่เสมอกันกูคนบอกว่าคนทุกคนอยากเจ้านายบ่าวเจ้านายบ่าวไพ่ตลอดถึงเจ้าฟ้ามหากษัตริย์จะเหมือนกันหมดจากน้อยไปหาใหญ่จากใหญ่ไปหาเท่าแก่ชรามีการทุกข์การยากอับจนกันพระพุทธเจ้าพระนายพระจาไม่ยิงเหมือนกันหมดอันนี้เรียกว่าความเป็นนิจตาเชี่ยวบอกให้มันร้อนมันก็ร้อนตาบอกให้มันมืดมันมัวมันก็มืดมัวหูบอกให้มันตึงบอกให้มันหนวกมันก็หนวกคนเดียวมันเสมอเป็นกันหมดมันมีศาสนาในที่จะนำเอามาพูดอย่างนี้แล้วก็ทุกขตาคือความเป็นทุกข์เฮาหันเป็นเตยไปเตยมาหันเพิ่นนั่งมีเสียสุขเฮาไม่ว่าเพิ่นบ่ทุกข์จะสุขตลอดเวลาอย่าไปคิดทุกข์เหมือนกันหมดมันทุกข์คนอย่างหันเพิ่นแล้วก็อิจฉาเพิ่นขอเพิ่นได้ถามคนเฒ่าว่าเจ็บหัวเข่าปวดหัวเข่าลุกยากนั่งยากบ่นว่าเป็นกรรมเป็นเวรตัวลุงก็ว่าไปแจ้กรรมแจ้เวรหยังมันใจมาเมินแล้วมันก็มีพ่องเป็นธรรมดาเต้นแก่เลยเฮาก่อนเต้นยังบ่เป็นแต่ที่เฮายังมาเป็นเนี่ยอันนี้บ่งรู้ว่าจะต้องเป็นทุกขตาคือความเป็นทุกข์หันเพิ่นว่ามีความสุขของเฮาบ่มีความสุขหมู่เนี้ยจะเกิดกระวนกระวายนักขึ้นและอนัตตาทุกอย่างไม่ใช่ของตนเองถ้าเป็นของตัวเองแล้วจะต้องบังคับได้แต่แจ้งของเฮาสักอย่างของเฮานั่นก็คือดวงใจดวงเดียวกันโมนั้นสุดแล้วแต่มันจะเป็นไปคนเดียวมันบังคับมาได้อนัตตาความเป็นของไม่ใช่ตัวใช่ตนที่นำมาเสนอนี้เพื่อบ่ให้เฮานั้นได้ยึดมั่นถือมั่นล้ำไปยึดมั่นถือมั่นมันเกิดความทุกข์พระพุทธเจ้าเป็นปรารถนาอย่างให้คนทุกคนมีความสุขจึงตั้งธรรมะขึ้นมาเพื่อจะให้หลีกเลี่ยงบุญเราทุกข์ให้เราได้สบายใจเพราะของนี้เป็นเจ้าของเฮาเป็นอนัตตาความเป็นของไม่ใช่ตัวใช่ตนได้นำเอาธรรมะมาเสนอพี่น้องทั้งหลายกูเจ้าได้ผลท่องบ่ได้ผลท่องลูกน้อยประเดี๋ยวนี้6 โมงครึ่งแล้วจะบัดตันอย่างหนาวก็หนาวนอนม่วนตึกถ้าเฮาไปฟังกรรมมันเฮาบ่ฝืนมันจะเสียเวลาเสียการเสียงานเสียเงินเสียทองนี่พอให้หาได้นะเสียเวลานี่มันถึงหมดไปเป็นชั่วโมงเป็นนาที2 นาทีเอาละพอออกไม่ออกตัวลุงจะได้นำเอากรรมบเก่ามาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังแถมแต่ว่าได้เอากรรมว่าจังป่าเย็นกินน้ำแกงบ่ชอบป่าเย็นแล้วกินน้ำแกงวันนี้จะได้เอากรรมว่าน้ำต้นบัดเต็มมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายได้รับทราบน้ำต้นบัดเต็มหมายความว่าอย่างไรน้ำบัดเต็มต้นอันเดียวกันนะคือคนหูพ่องบ่หูพ่องถ้าหูแท้เหมือนน้ำต้นเต็มสวายจะได้มันบ่ดังถ้าบ่มีน้ำสักน้อยสวายจะได้มันก็บ่ดังอันคนที่ดังพ่องบ่ดังพ่องหมายความว่าอวดหูอวดลวกนี่เถอะอันนี้คือคนน้ำต้นบ่เต็มสวายมันถึงดังซอกดังสังเกตพอแล้วเปิ้นลวกแต่เปิ้นหูแต่เปิ้นบ่ปากบ่ว่าหยังหูในจิตในใจพุ่นบ่หูแต่เปิ้นก็บ่ว่าหยังเพราะว่าบ่หูบ่กล้าปากออกมาคนหูพ่องบ่หูพ่องเนี่ยอันเนี้ยแปลว่าเหมือนน้ำต้นบ่เต็มอวดหูอวดลวกแต่ว่ามันบ่ลวกบ่มาหูก็หูอยู่พ่องหูก็บ่หูถามแท้ๆก็บ่ได้อย่างสักอย่างปัดไปปัดมาอุปมาเหมือนกับคนที่เต้นมีแต่เต้นก็บ่กินง่ายใจโอยแต่ไรบ่มีแต่บ่รู้ว่าจะกินจะได้เอาอย่างมากินชอบเอาของถูกๆมากินคนมีพ่องบ่มีพ่องเนี่ยรู้
ลุงลังบ่มีสติปัญญากินง่ายใจโอยอันนี้เป็นสอนให้คนว่าเฮาจะไปกล้าหาญชาญชัยเมื่อเฮาบ่ฮู้อย่าไปกล้าหาญชาญชัยเมื่อเฮาบ่ลวกแล้วเมื่อลวกแท้ๆเล่นกับพ่อน้องเนี่ยให้หัวใส่มันจะเป็นคนเสียท่านะคนน้ำต้นบ่เต็มนี่นะสวายดังจุ๋มจำดังบ่ได้บ่เป็นท่าแต่ใดตอนนี้เฮาได้สำนึกตัวเก่าเฮาว่าเฮาฮู้พ่องบ่ฮู้พ่องเนี่ยมีพ่องบ่มีพ่องนะบ่ต้องไปกระจนไปวุ่นวายกับไผให้อยู่อย่างสบายถ้ามันเกินที่เกินทางไปก็ยุ่งกันไปอันนี้ได้นำกรรมมาเสนอพี่น้องทั้งหลายอย่าไปเป็นคนน้ำต้นบ่เต็มฮู้พ่องบ่ฮู้พ่องเพิ่นจะดูแควนหัวอย่างอื่นนี่มีชื่อมีเสียงแก้แต่โดนใส่กรรมที่มันหูพ่องมันจะเพิ่นจะดูแควนหัวตุลุงก็ขอปั่นปอนให้ปากันมีโชคมีลาภให้มากล้าขึ้นเดินทางให้เดินได้ความปลอดภัยอย่าไปประมาทพลาดพลั้งถึงตายได้ทุกเวลาสปีติโยวิวัตจันตุสัพพะโรโกวินัสสตุมาเตภวะตวนตะลาโยสุขีทิคายุโกภวะอภิวาทานาสีริสานิจังวุธาปจายิโนยัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
อมอบแด่คนชื่อเจี๊ยบใจไม่เคยยามเหยียบไม่ว่าเจี๊ยบสักนิดเดียวเธออยู่ไหนจงได้เฉลียวเธอรู้ไหมหัวใจฉันเปลี่ยวอยากเห็นหน้าทุกนาทีใจฉันมอบให้เจี๊ยบไปหมดแล้วโดยไม่มีแววจะรักใครเท่าเธออย่างนี้วอนฟ้าดินจงเป็นสักขีว่าฉันรักเธอล้นปรีไม่มีคำเตะตันบรรยายฝากดวงใจให้ลมพัดพาฝากดาวเรือนบนฟ้าส่งใจเมื่อคราต้องใช้ฝากอาทิตย์ช่วยสักนิดด้วยแสงประกายบอกคนชื่อเจี๊ยบให้ได้ว่าตัวฉันฝันถึงเพลงนี้ขอมอบแด่เจี๊ยบที่รักถึงแม้ฉันอกหักจะเก็บรักหนึ่งไว้ตราตรึงวอนให้เจี๊ยบคิดถึงเพียงครึ่งจะเก็บรักไว้ในก้นใจของฉันชั่วนิรันดรดาวเดือนบนฟ้าส่งใจเมื่อคราต้องช้าฝากอาทิตย์ช่วยสักนิดด้วยแสงประกายบอกคนชื่อเจี๊ยบให้ได้ว่าตัวฉันฝันถึงเพลงนี้ขอมอบแด่เจี๊ยบที่รักถึงแม้ฉันอกหักจะเก็บรักหนึ่งไว้ตราตรึงวอนให้เจี๊ยบคิดถึงเพียงครึ่งจะเก็บรักไว้ในก้นบึงใจของฉันชั่วนิรันดมาจนทุกข์เหลือทนนอพลตำรวจเรื่องศักดิ์ศรีไม่มีโออวดพลตำรวจผู้น้อยด้อยคันกลุ่มใจนักผมหลงรักลูกสาวในพันเธอเดินผ่านป้อมยามทุกวันเก็บไปฝันถึงจนงมงายแปลกจริงผมรักเธอแล้วไม่กล้าบอกพอเธอรู้กลัวโดนไล่ออกกลัวโดนออกเอาเสียง่ายได้แต่ภาวะเรามีค่าแค่เพียงเม็ดทรายบังอาจรักลูกสาวเจ้านายโชคจะร้ายแล้วสิน้อเราอยู่ป้อมยามได้แต่มองจ้องเธอทุกคราเมื่อไรน้อเธอจะผ่านมาได้เห็นหน้าพอให้คลายเงา
นั่งฝันจนเพ้อท้อนี่เธอจะรู้หรือเปล่าพลตำรวจผู้น้อยอย่างเราหลงรักเจ้าลูกสาวผู้การโปรดเมตตาผมเถิดนาท่านผู้กำกับเฝ้าครุ่นคิดจนนอนไม่หลับนอนไม่หลับเพราะความฟุ้งซ่านไม่กล้าเผยขอเป็นเคยของท่านผู้การเงินเดือนน้อยโดยทั้งการงานไม่อาจฐานไปปองดอกฟ้าย้อนหวนคืนกลับหลังทิ้งใครคนหนึ่งให้รำพึงผิดหวังเจ้าทิ้งร่วงรังที่เจ้าเคยนั่งเคยนอนจากไปแล้วเหมือนดังสายลมเจ้าใจคมแค่ลมเว้าวอนเหมือนดังดวงจันทร์ส่องแสงอันสุนทรแต่กลับถูกตัดตอนเพราะมีเมฆหมอกมาบังบอกให้รู้ว่าฉันคือคนอกหักถูกผู้หญิงตัดรักนี่แหละคนผิดหวังเหมือนจะร้องไห้เหมือนจะดีใจเหมือนคนคลุ้มคลั่งคนที่มีความหลังมักจะนั่งใจลอยฉากความหลังเหมือนดังละครไม่อาจย้อนทนมาให้ถอยให้มันพ้นผ่านไปกับการรอคอยโชคของคนบุญน้อยที่คอยแต่ความผิดหวังความหลังเหมือนดังละครไม่อาจย้อนทนมาให้ถอยให้มันพ้นผ่านไปกับการรอคอยโชคของคนบุญน้อยที่คอยแต่ความผิดหวัง
เจ้าพระยาล่องเรือไปขายค้าเดินทางมาหลายร้อยกิโลสายยันคล้อยต่ำลอยลำถึงปากน้ำโพท่านหัวเรือลำโซข้างปากน้ำโพสักคืนพี่เร่ร่อนนอนกินกับเรือน้องจงคิดเอื้อเฟื้อให้จอดเรือหน้าบ้านควันยืนคืนนี้เดือนแจ่มขอจอดพักแรมสักคืนพอรุ่งเช้านอนตื่นตลาดควันยืนล่องเรือต่อไปเป็นบุญตาที่ได้มาปากน้ำโพพบน้องคนโกผูกโบใส่เสื้อสีพรายน้ำใจเอื้อเฟื้อหนุ่มเรือไม่อยากลาไกลอยากขายเรือซื้อนาซื้อไรอยากอยู่ใกล้แม่คนตางอนรุ่งอรุณแล้วเจ้าแก้วตาต้องคอยเรือก่อนหน้าแม่ขวัญตาพี่ขอลาก่อนชาวเรือต้อยต่ำตัวดำเหมือนดินนาดอนโบกมือลาแก้วตาขวัญอ่อนแม่คนตางอนอย่าลืมชาวเรือ
วาให้จ้าบานช้ำอื่นหมื่นแสนไม่แม้นรักทำช้ำนอนเจ็บระบมเหมือนคมเกี่ยวฟันเจ็บเจียนตายโอ้ยังรำพันเรียกแต่จอมควันโปรดหันมาพี่อาดูขอคุณจากลาโอ้เราใครคนเจ้าน้ำตาความหลังที่ผ่านมาพี่ลืมไม่ได้ตรงนั้นที่พี่เคยหอมตรงนั้นดมดอมลูบไหลตรงนั้นเจ้าทำให้หวันไหวแต่เจ้าลาร้างไปเศร้ายิ่งดึกยิ่งเดินทุกคืนหนาวห่วงแต่น้องเยาว์ขวัญเรียมไม่หลับกลับมองที่คลองเศร้าแม้เงาไม่ผ่านเลยโอ้ว่าปากน้อปากเคยบอกรักมาไม่จากเลยแต่กลับเฉยเมยดังเจตนาโอ้ใจน้อใจมันช้ำมันชอกจนระอาทุกวันเต็มตื่นกลืนน้ำตาโลกตั้งฉันให้เธอมาฆ่าแก้วตาตรงฟ้าผมใจรักเอ่ยเจ้าเลยจากไกลเจ็บประกำช้ำเท่าไรโหยลำให้ลืมนานจะกล่าวอำลาแม้ห่างการบ้าที่ยอมตายความรู้มีเพียงแค่ชั้นป .4 ผมสัญจรจากดอนเจดีย์สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่านักร้องคนซื่อที่ชื่อสายันสัญญาเป็นเด็กบ้านนอกคอกนาเสี่ยงโชคชะตามากับเสียงเพลงฟังเสียงเพลงร้องจากน้องคนใหม่แม้ยามคนวาวสวงในผมกล่อมใจคุณด้วยเสียงเพลงยามนั้นคุณเศร้าผมเป่าขับร้องบรรเลงขับกล่อมให้หายวังเวงฟังเสียงเพลงแล้วอย่าเอาก่อนหลับตาฝันฟังเสียงสายันสักหน่อยเปิดเรื่องรักค่อยๆผม
ผมจะคอยกล่อมให้คุณนอนดีดปีดพยุวางไว้ที่ใกล้ใกล้หมอนนอนเถิดนะคุณนอนนอนหลับฝันถึงสายันสัญญาฟังเสียงบรรเลงจากเพลงลูกทุ่งขอวอนแฟนบ้านป่าในกรุงโปรดช่วยพยุงให้ความเมตตาเพราะความจนยากผมจึงต้องจากบ้านมาไม่มีเงินค่าเช่านาสายันสัญญาจึงมาร้องเพลง นี่แหละ Beauty Hack รอยยิ้มฟันขาวของฉัน Colgate Optic White Purple
ที่ดีที่สุดที่แม่ผ่าคลอดเลือก S26 Go Pro C3 ซื้อเลยจดหมายรักเราที่ส่งให้เจ้าการดานี่ก็ตั้งหลายเวลาเหตุใดควันตาจึงไม่ส่งข่าวจากใจรำพันพี่เฝ้าเขียนมันจนยืดยาวหรือว่ารังเกียจลายมือแม่สาวไม่สวยเลยเจ้าไม่สนใจจดหมายแทนใจที่พี่ส่งให้คนงานเขียนด้วยดินสอสีดำบทกลอนเนื้อความคงไม่เท่าไรถ้อยคำไม่หวานเหมือนดังน้ำตาลน้ำตาลใจหรือว่ารังเกียจพี่จนใช่ไหมควันใจจึงไม่มามองหรือว่ามีลูกชายกำนันมาผูกมาพานหมายมั่นเนื้อทองหรือว่ามีผู้หมวดและผู้กองเอาแหวนเพชรมาจองเอาแหวนทองมามันจดหมายรักเราที่ส่งให้เจ้ายายีเมื่อแรมเดือน3พอดีไม่ตอบสักทีใจพี่ปวนปานอย่าปล่อยให้หลงหรือเฝ้าพะวงเลยนงครานหัวใจของชายจนเช่นฉันรักใครรักมันมีวันลืม
สุดระกำช้ำตรมระทมอุรามีเมียจากมาด้วยระอาแม่ยายเราเป็นเคยถูกแม่ช้างดังเป็นควายตกลูกผู้ชายแสนอายามอาภัพยากจนแม่ยายเราเช้าเมาเย็นเมาอกเอ่ยซ้ำยังไม่เคยจะทำบุญสักคนอบายมุขเข้าคลุกในดวงกระมนไม่มีมงคลเหลือทนเหลือทานหวานเราหมดตัวอกเราเอ่ยแสนอายแม่ยายประจานยุเมียให้ผ่านด่าประจานญาติผัวลูกสาวเฉยกลับคิดเลยว่าไม่กลัวขับด่าทูลหัวรักผัวทนอยู่ผัวรู้จิตใจที่ชวนน้องหนีมาประสายากจนน้องยังสู้ทนกะตันอยู่ไปแม่กับผัวแม่ของตัวผัวขอไกลเจ้าตัดสินใจทิ้งไปบนความรู้คุณแม่เดินยังรักขวัญใจไม่มีกลับกลายรักเมียไม่คลายปักใจหมายเสมอยังคงฝันอยู่เหมือนวันจันทร์เคียงเธอกอดหมอนนอนเพ้อละเมอว่ากอดนวลน้องแนบนอนตื่นเพราะว่าน้องเอ๋ยวิโยกโศกใจน้ำตาพี่ไหลคร่ำครวญหาอาวรพี่ยังรักปักซึ้งใจในบางอ่อนพี่จากเมียจรน้องเอ๋ยอาวรทุกลมหายใจโอ้แม่ยายสากลเคยจนไม่ดีรักเคยมั่งมีประเพณีอะไรโลภปนหลงไม่คิดปลงยามสิ้นใจไม่ว่าใครๆพ้นตายเมื่อไรจนหรือมั่งมีก่อนเป็นเคยคิดมีเมียแอบตายหัดเลือกแม่ยายที่ไม่หมายภาษีเป็นลูกเคยต้องหาแต่แม่ยายดีแม่ยายผมนี้ขอลากันที่เคยจนจากลาแม่น้ำตาลก้นแก้วเข้าชิมเจ้าแล้วจึงหยดถึงมือพี่ถ้าหากเป็นแหวนก็เปรียบดังแม้นเจ้าโดนสวมฟรีเพชรที่งามหรือจะมีค่าสูงยิ่งกว่าดัชนีของนางแม่น้ำตาลก้นแก้วเข้าชิมเบื่อแล้วจึงถูกเขาทิ้งขว้างสูญสิ้นความสาวแล้วเจ้าจึงรู้ว่าเดินหลงทางที่ไม่โกรธเจ้าหรอกนะ
ยังรักไม่จางรักนางเสมอถึงพี่เป็นมือสองรองคนอื่นพี่ก็ยังยิ้มชื่นตอนรับการกลับของเธอตาพี่ยังว่างอกพี่ยังอุ่นเสมอตานจากกลับมาเธอพี่หลงละเมอเพ้อเฝ้าไฟฝันแม่น้ำตาลก้นแก้วเขาชิมเจ้าแล้วพี่ก็ขอรักมันถึงจะเหลือเดนเพราะผ่านคนชิมมานานแสนนานพี่ก็ยังต้องการลองรับรสหวานน้ำตาลก้นแก้วคำพูดบ่ได้ออกจากใจค่อยเชื่อบ่ได้หรอกพี่